เล่นมานานยังไฟเข้ามาในวงการสตรีมเกมเล่นเกมเนี่ยก่อนพี่บวงหรือหลังพี่บวงหรือเท่าๆกันประมาณไหนถ้าเล่นเกมอ่ะผมว่าคนมันเล่นเกมนานอยู่แล้วแต่ว่าผมเพิ่งมาแบบเล่นจริงจังก็คือตอนผมไปเรียนที่อินเดียแล้วผมกลับมาก็คือมันมีทางเลือกว่าผมจะเรียนต่อหรือว่าผมอยากเล่นเกมหรืออะไรแล้วคือผมก็พยายามทำแบบ2อย่างควบคู่กันก็กลายไปเล่นเกมแล้วก็ค่อยมาเริ่มมาสตรีมทีหลังช่วงอายุเท่าไหร่ที่เริ่มแบบว่าทำควบคู่กันแบบเริ่มเล่นเกมจริงจังก็คือเรียนเสร็จประมาณ18ใช่ไหมก็ยังเล่นอย่างเดียวอยู่ถึงประมาณ19-20พอ20ก็เริ่มเป็นโปรเพลเยอร์แล้วเริ่มเป็นโปรเพลเยอร์ถึงจะเงินเดือนไม่เยอะก็ตามก็เป็นโปรเพลเยอร์แต่ที่บ้านก็ยังเลี้ยงอยู่ดีแล้วก็อายุประมาณ23-24ก็เริ่มเป็นสตรีมเมอร์แล้วประมาณนี้อันนี้เรียนมหาลัยที่ไหนนะฮะที่ ABAC ตอนแรกอยู่ธรรมศาสตร์อินเตอร์ที่ท่าพระจันทร์แต่ก็อยู่ไม่นานก็ย้ายมา ABAC ก็อยู่ ABAC ประมาณ2ปีอันนั้นคือจุดเริ่มต้นที่ไปเจอกับลุงจีหีระเบิดไหมฮะไม่ครับจริงๆรู้จักกับลุงจีตั้งแต่ประถมแล้วโอ้อันนี้เป็นเพื่อนประถมเหรอไม่ใช่เพื่อนมหาลัยเลยไม่ใช่ครับไม่ใช่ผมเข้าใจผิดนะเชี่ยผมนึกว่าเป็นเพื่อนมหาลัยนะถ้าเล่าจริงๆคือมันต้องย้อนไปนานมากก็คือผมกับลุงจีคือเรียนโรงเรียนประถมเดียวกันเรียนอัสสัมชัญสมุทรปราการแล้วก็ไปเจอกันที่ร้านเกมหน้าโรงเรียนครับผมคือไม่ได้เรียนห้องเดียวกันด้วยไม่ได้เรียนห้องเดียวกันครับเพราะว่ามันมีหลายห้องมันมีประมาณ7ห้องแล้วก็มีห้องพิเศษ2ห้องโมเมนต์แรกที่เจอกับลุงจีมีเคยแชร์บ้างไหมพี่บงทราบป่ะเนี่ยผมไม่ทราบผมอยากรู้ว่าลุงจีอันเนี้ยรู้ว่าไฟเจอกับนายตั้งแต่ช่วงประถมแต่ว่าไม่รู้ว่าแบบเจอกันบ่อยแค่ไหนหรือว่าสนิทกันมากแค่ไหนหลังเลิกเรียนก็ไปร้านเกมใช่ไหมแล้วก็วันหยุดมาร้านเกมครั้งแรกที่ผมเห็นนายนะมันทำอะไรอยู่หรือป่ะทำอะไรมันกำลังคุยกับเพื่อนเล่นดอทอยู่แล้วมันสอนเพื่อนเล่นสเกลคิงรู้บอกว่าเชี่ยตัวนี้แม่งเท่ว่ะแล้วก็ทำเสียงโครงกระดูกแกรกแกรกแบบเสียงของมันอ่ะต้องถามมันว่าทำเสียงไงแต่ว่าเชี่ยสเกลคิงแม่งเท่ว่ะเพื่อนแกรกแกรกอะไรของแม่งแล้วผมก็แบบผมก็คิดในใจว่านี่มันแปลกดีเว้ยแต่คือก็เพื่อนผมที่เล่นที่ร้านเกมนั้นก็สนิทกับไนท์ก็คือฟีลเหมือนเป็นอาจารย์สอนไนท์เล่นดอทหรือว่าอาจจะกลับกันไวซ์เวอร์ซ่าเขาหรือไนท์จะเป็นอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยแต่สองคนนั้นเขาสนิทกันแล้วผมก็สนิทคนนั้นก็เลยรู้จักกันแต่จริงๆในร้านเกมมันสนิทกันง่ายก็เลยแบบแล้วตอนนั้นไฟเล่นดอทยังเพิ่งเริ่มเล่นพี่เพิ่งเริ่มเล่นเล่นช่วงเดียวกันใช่แต่ว่ายังไม่สนิทกันใช่ไหมเยอะมากไม่ได้สนิทแล้วมาเริ่มสนิทกันตอนไหนมันก็รู้จักไปเรื่อยๆก็คือพอหลังๆก็คือเจอก็แบบเฮ้ยว่าไงไนท์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เจอที่โรงเรียนก็มีทักบ้างนิดหน่อยแต่ว่ามันก็ไม่ได้เยอะมากไม่ได้เชิงแบบเป็นเพื่อนสนิทกันเลยแต่ว่ามาเริ่มมาสนิทกันก็คือตอนที่เจอกันที่ ABAC แล้วไนท์ก็บอกเอ้านี่ไฟดีกว่ามึงหายไปไหนบ้างเนี่ยผมก็บอกผมไปเรียนที่อินเดียมาอะไรอย่างงี้แล้วก็มึงเล่นดอทเหมือนเดิมไหมมันก็บอกมันเล่นก็เลยชวนลงแข่งทีมมหาลัยกันแต่ตอนนั้นผมเป็นโปรเพลเยอร์แล้วไงแต่คือทัวร์มหาลัยมันไม่ค่อยมีเพลเยอร์เล่นดอทเท่าไหร่ในมหาลัยผมก็เลยชวนไนท์เพราะไนท์เป็นคนชิลๆแล้วมันก็เล่นเป็นก็เลยชวนแล้วทัวร์นั้นคือตอนนั้นกูก็ยังไม่รู้จักไฟกับไนท์นะแต่ว่าเมื่อก่อนกูเป็นนักพากย์ไงทัวร์นั้นเป็นทัวร์มหาลัยกูก็ได้พากย์ด้วยแต่ก็ยังไม่รู้จักกันคือแล้วมันมีคนเอาคลิปมาให้ดูก็คือกูพากย์แล้วไฟกับไนท์ก็เล่นอยู่เงี้ยแต่ตอนนั้นยังไม่รู้จักกันมารู้จักกันทีหลังแล้วพี่บวงกับไฟกับไนท์มันมาเชื่อมกันยังไง3คนเนี้ยคือมันมาจากกูเป็นสตรีมเมอร์ใช่ไหมแล้วก็เป็นนักพากย์แล้วกูก็เล่นดอทเนี่ยแหละกูก็พากย์ดอทมันก็เลยทำให้กูเริ่มรู้จักกับนักกีฬาในไทยซึ่งช่วงนั้นนักกีฬาในไทยมันก็จะเป็นแบบเด็กประมาณปี1ปี2กูรู้จักแทนแล้วพอแทนมันเป็นโปรเพลเยอร์มันก็จะรู้จักหน้าค่าตาโปรเพลเยอร์กันคือแทนก็จะรู้จักไฟแล้วไฟรู้จักไหนมันเลยเหมือนแบบต่อกันเป็นแพรนึกออกปะกูรู้จักแทนมันก็ชวนกูเล่นแล้วไฟกับแทนรู้จักกันมันก็ชวนกันเล่นแทนมันก็พากูไปด้วยแล้วไฟมันรู้จักไหนมันก็ชวนกันเล่นแล้วทีมมัน5คนไงมันก็ไหลกันมาเรื่อยๆเนาะมันก็เลยแบบว่าต่อกันมาผมว่าเรื่องน่าสนใจคือตอนที่ไฟไปเรียนอินเดียผมว่าน่าจะมีเรื่องคุยกันเยอะแต่ว่าก่อนที่จะไปคุยเรื่องนั้นเนี่ยผมอยากคุยเรื่องเกมก่อนเพราะว่าการที่คนหนึ่งมันจะเรียกว่าตัวเองเป็นโปรเพลเยอร์ได้นั่นเป็นอะไรที่พิเศษอยู่นะพี่บัวเพราะว่ากูก็เล่นเกมมาตั้งแต่เด็กเหมือนกันแต่ว่าชีวิตกูไม่เคยมีความใกล้เคียงที่จะแบบว่าไปเป็นโปรเพลเยอร์พวกเล่นเกมเฮียอะไรไม่เก่งสักอย่างเลยแล้วพี่บวงก็คือเป็นคนหนึ่งในชีวิตผมที่ผมรู้สึกว่าไอ้นี่ไม่พิเศษสุดละจากแวดวงที่เราเติบโตมาแค่เด็กผู้ชายที่ชอบไปร้านเกมเนี่ยพี่บวงมันมีความแบบว่าโดดเด่นกว่าคนอื่นในเรื่องของสกิลการเล่นหรือความหมกมุ่นของพี่บวงโดยเฉพาะผมจำได้ว่า .A พี่บวงมัน outstanding มากก็คือว่าถ้าเกิดว่าใครมันได้พี่บวงไปก็คือมันเหมือนกับรู้ผลอยู่แล้วไอ้เหี้ยว่าทีมนั้นมันต้องเป็นฝ่ายชนะอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าผมไปว้ากับพี่บวงมากก็คือตอนที่พี่บวงเริ่มมีโทรศัพท์
3310อ่ะที่มันเป็นเกมงูอ่ะผมไม่รู้ว่าไฟ เกมงู ไฟเกิด ผมรู้ผมเล่นบ่อยเมื่อก่อน เออ คือผมก็เล่นแบบคนปกติเล่นทั่วไปอ่ะแต่ว่าพี่บ่วงคือแบบปรับสปีดเต็มอ่ะแล้วคือเล่นจนแม่งไม่มีช่องอ่ะแม่งงูแม่งเต็มไปหมดเลยอ่ะคือสำหรับผมอ่ะ อะไรแบบเนี้ยมันเป็นภาพของไอ้พี่คนที่มันหมกมุ่นกับเกมมากๆจนมันสามารถแคร็กจนไปถึงจุดสุดท้ายได้แล้วไฟท์มาเป็นโปรเพลเยอร์ได้ไงหรือว่าเราต่างกับการที่เราเป็นคนเล่นเกมเด็กกระโปรงธรรมดาไงวะ คือถ้าเอาตรงถ้าแบบให้พูดปูมั้งแต่เมื่อก่อนก็คือ ผมเริ่มเล่นเกมอ่ะตั้งแต่เด็กมากๆก็คือสมัยแบบประถมต้นๆอย่างเงี้ย บ้านผมค่อนข้างมีตังค์เมื่อก่อนพ่อผมซื้อคอมให้ซื้อเพย์1ให้แล้วคือแบบหมู่บ้านที่ผมอยู่อ่ะมันไม่ได้แพงมากเมื่อก่อนแล้วคือโซนนั้นอ่ะจะมีแค่2บ้านที่มีเพย์1ก็คือเด็กมันจะมามุงตรงหน้าประตูแล้วคือ เรียกว่าอะไรมันเป็นประตูแบบมุงลวดปะมันเป็นประตูมุงลวดก็ง่ายเด็กมันจะมาเกาะอยู่ประมาณ7-8 คนน่ะแล้วดูผมเล่นเกมเพราะแม่บอกว่าอย่าให้คนแปลกหน้าเข้าบ้านนะลูกให้เพื่อนเข้ามาได้อย่างเดียว เชื่อ แล้วคือมีเพื่อนอยู่ในห้องผม2-3 คนนั่งเล่นเพลย์1ผมเล่นพวกล็อกแมนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เด็กมันจะมาเกาะมุงลวดเลยแบบเชี่ยเพลย์1ว่ะเชี่ยเพลย์1ว่ะอยากเล่นบ้างพี่อะไรอย่างเงี้ยแบบฟีลเหมือนร้านเกมอ่ะแต่นี่คือที่บ้านนะก็คือผมนั่งเล่นเกมตั้งแต่เด็กก็เลยคิดว่าตัวเองเล่นเกมเยอะแล้วเป็นคนที่เรียนรู้อะไรค่อนข้างไวเป็นคนที่เรียนรู้อะไรไวมากตั้งแต่เด็กแล้วคือแบบเหมือนเห็นแป๊บๆหนึ่งก็จะวิเคราะห์แยกแยะอะไรพวกเนี้ยง่ายแล้วพอมาเล่นเกมมันก็เลยดูแบบดูเข้าใจทุกอย่างง่ายไงเวลาผมเล่นเกมใหม่ผมแบบเกมนี้เล่นอย่างนี้เกมนี้เล่นอย่างนี้เหมือน thought process ก็คือจะดูตั้งแต่ต้นกลางแล้วก็ปลายแล้วก็แบบประเมินเอาเวลาผมคิดอะไรผมจะคิดประมาณนี้ใช่ไหมคนก็เลยบอกว่าผมเล่นเกมเก่งเพราะว่าถ้าเล่นเกมอะไรหรือเอาเกมอะไรมาให้เราบอกผ่านอันนี้ให้หน่อยผ่านอันนั้นให้หน่อยก็จะผ่านง่ายเป็นอย่างนั้นตั้งแต่ประถมแล้วก็มัธยมตอนมัธยมก็เล่นร้านเกมเพื่อนก็บอกเชี่ยมึงเล่นโหดจังวะอยู่ดีกูเพิ่งมาเล่น2 วันมึงเก่งกว่ากูได้ไงอะไรประมาณเนี้ยตอนเรารู้สึกไหมว่าเราเก่งกว่าคนทั่วไปหรือว่าเรารู้สึกว่าไอ้เชี่ยคนอื่นมันก็พอๆกับเราแล้วก็สูสีแต่ว่าหรือว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเชี่ยเป็นคนรอบตัวแม่งกระจอกเนาะมันเป็นความรู้สึกยังไงตอนเด็กๆที่เล่นเกมมาตอนแรกๆไม่ได้คิดอย่างนั้นแต่คือพอเริ่มมัธยมเริ่มแอคแล้วแบบเชี่ยกูแม่งเล่นเกมเก่งว่ะคนอื่นแม่งมานั่งให้กูสอนหมดเลยทำไมกูต้องมานั่งสอนพวกแม่งวะทั้งที่แม่งเป็นเรื่องที่ควรรู้อยู่แล้วแล้วตอนนั้นก็คือเริ่มรู้แล้วว่ากูเก่งเพราะว่ามันมีเล่นดอทเหมือนเล่นดอทในห้องก็คือ10 คนแล้วเมื่อก่อนมันจะมีคนนึงเลยชอบเล่นคลิงส์เล่นแบบเล่นคลิงส์ทุกเกมแล้วคือโหดมากๆแล้วเมื่อก่อนคนนี้แม่งเป็นแบบคนครองแบบคนนี้อยู่ทีมใครคนนั้นแม่งชนะฟีลเหมือนพี่บวงชี้ก็เพิ่งเริ่มเล่นคล้ายๆพี่บวงเลยเนี่ยอย่างนั้นเลยแล้วพอผมไปเล่นได้สัปดาห์นึงผมก็ชนะแล้วทุกคนบอกเชี่ยมึงเล่นสัปดาห์นึงมึงตบไอ้นี่ได้ไงเนี่ยเหี้ยทั้งที่แม่งโหดสัตว์ผมก็เลยเหี้ยกูแม่งเก่งว่ะแล้วก็รู้สึกว่าอยากลองทำอะไรเกี่ยวกับเกมดูแล้วกันในอนาคตแต่ว่าตอนนั้นคือค่อนข้างขี้เกียจเรียนมากแล้วก็ติดเกมก็ติดเกมพอควรแล้วก็เลยโดนส่งไปอินเดียเป็นเหตุผลที่ทำให้เราโดนส่งไปอินเดียปะเนี่ยเพราะว่าเราติดเกมหนึ่งในเหตุผลที่ต้องไปอินเดียติดเกมมากๆใช่ความรู้สึกเหมือนพี่บวงตอนเด็กก็ฟีลประมาณนี้พี่บวงตอนที่พี่บวงแบบว่ารู้สึกว่าตัวเองมันกระเจียวสวยสัตว์เลยแบบโอ้โหถ้ากูเป็นกอดเลยนะพี่บวงเป็นอย่างนั้นไหมฟีลเดียวกันไหมไม่แต่คือส่วนหนึ่งกูเข้าใจว่าดอทคือกูเริ่มเล่นก่อนคนอื่นไงกูจำได้ว่ากูเริ่มเล่นดอทถ้ายุคเรานะคือกูเริ่มเล่นตอนกูอายุ14ใช่ปะตอนม.2คือกูจำได้ว่าตอนนั้นกูเข้าไปแม่งบางทีเล่นไม่ได้ด้วยซ้ำเพราะว่าคนออนไม่ถึง10 คนคือมันเป็นกลุ่มแรกๆที่ได้เล่นจริงๆแต่ว่ากูก็ใช้เวลานานกว่าจะแบบเริ่มรู้เรื่องนึกออกใช่ไหมเพียงแต่ว่ากูเริ่มเล่นก่อนพอกูจำได้ว่ามันมาเริ่มดังตอนอยู่ม.4ก็คือกูเริ่มเล่นม.2กูเล่นมา2 ปีแล้วคือกูรู้หมดแล้วว่าสกิลไหนแม่งทำอะไรได้ไอเทมไหนแม่งทำอะไรได้คนอื่นแม่งยังไม่รู้เลยว่าไอเชี่ยมึงผสมของกันยังไงวะเพราะฉะนั้นคือเล่นยังไงมันก็ชนะนึกออกใช่ปะมันไม่เชิงว่าเราเล่นเก่งกว่าคนอื่นแล้วก็อาจจะกี้ที่ไฟบอกว่ามันจะมีคนหนึ่งเก่งๆที่ชอบเล่นโบนไอเชี่ยคือแม่งเป็นตัวเดียวกับที่พี่เล่นเลยเฮ้ยใช่เหรอพี่คือเวลาเล่นคนอื่นแม่งลัดช็อตดีนายไม่เป็นใช่ปะแล้วอย่างนั้นเลยพี่สมมติว่าถ้าเราเป็นคนเดียวในห้องที่ลัดช็อตดีนายเป็นกดโบนมาใช่ปะแล้วไม่ซื้ออะไรเลยไปยืนอยู่เลนกลางแล้วก็ลัดช็อตดีนาย10 นาทีแล้วซื้อดีวายแล้วก็ไปไล่ยิงคนอื่น2 ทีตายไอ้เชี่ยมึงทำได้ไงวะแต่จริงๆมันเป็นแค่แบบเบสิกสกิลที่คนอื่นมันไม่รู้ว่ามันทำได้แค่นั้นต้องรู้ threshold ว่าตัวเองเก่งจริงๆประมาณไหนพอเริ่มเล่นเกมไปเยอะแล้วเพราะว่าถ้าเกิดแบบพูดอย่างนั้นก็คือเราอยู่ในระดับเก่งกว่า beginner หน่อยยังไม่ intermediate ถูกไหมเราเก่งกว่าคนที่เล่นแบบเบสิกหมดแต่เราอาจจะไม่ได้เก่งจริงๆเห็นไหมใช่มันต้องใช้เวลาสักพักถึงจะรู้ตอนนั้นจำได้ว่าประมาณม.5 ม.6ก็ฟอร์มทีมกับเพื่อนแล้วลองไปแข่งมันเลยทำให้เรารู้ไงว่าจริงๆคนที่เขาแบบว่าแข่งขันอยู่ในวงการมันก็เป็นอีกระดับหนึ่งคือเราเล่นกับเพื่อนเราเล่นในเน็ตมันก็ชนะบ้างแพ้บ้างแต่ก็ชนะเยอะ
พียงแต่ว่าเราไม่ได้แข่งขันไม่ได้จริงจังเราก็จะไม่รู้เมตาว่าในแข่งเขาเล่นตัวอะไรกันอะไรเงี้ยจำได้เลยตอนนั้นวิเศษกลางเป็นเมตามั้งวิเศษกลางก็แบบออกฮาร์ดแล้วก็ออกเรเดียนแล้วก็คือทำอะไรแม่งไม่ได้แล้วแม่งก็บินเผาไปเรื่อยเมื่อก่อนพี่บวงใช้ชื่อ ลึกๆเหมือนกันพี่บวงใช้ชื่อ Killer Lich เมื่อก่อนอ่ะแต่พี่ไม่เคยได้ยินพี่บวงพูดถึง Lich เลยว่ะแล้วไอ้ชื่อ Killer Lich พี่บวงมาจากไหนตอนแรกกูเล่นลิชคือกูเล่นลิชอย่างเดียวเลยเมื่อก่อนอ่ะถ้าสมมติเล่นจริงจังนะกูจะเล่นลิชเลนกลางแล้วก็คือจำได้ว่าตอนไปแข่งอ่ะก็นั่นแหละไปแพ้ให้กับไอ้วิเศษแต่อันนั้นมันรอบลึกๆแล้วเหมือนกันนะคือมันก็เลยทำให้เรารู้ว่าเราก็พอสู้คนอื่นได้เพียงแต่ว่าเราไม่ได้รู้เมตากูจำได้เลยว่าคนที่ทีมที่แพ้ชื่อว่าทีมระยำที่กูแพ้เมื่อก่อนมันจะมีระยำมีแก๊งซิ่งมีอะไรก่อนที่จะเป็นแบบ Beyond Godlight อ่ะเนี่ยโอ้กันพี่ไปไกลอยู่นะพวกนั้นน่ะใช่คือเมื่อก่อนอ่ะมันจะเล่นคอมแนวแบบเบิร์สกูเล่นลิชใช่ปะแล้วก็มีคนเล่นเวนฟูลสปิริตเมื่อก่อนเวนฟูลสปิริตสกิล1มันซันแรงและอีกคนนึงเล่น Shadow Shaman อีกคนนึงเล่นเชคเกอร์แล้วก็คือแบบแผนคือง่ายๆเข้าไปแบบสกิลใส่ตัวหนึ่งพร้อมกันปุ๊บให้มันตายแล้วเมื่อเหลือ4-5ก็ชนะแล้วแต่ว่าพอไปเจอไอ้วิเศษแล้วเบิร์ดไม่ตายปุ๊บก็คือแบบไอ้เหี้ยพวกเราทำไงดีวะสกิลหมดอะไรเหี้ยจะเป็นประมาณนั้นแล้วชื่อมิคาสะล่ะชื่อมิคาสะมาจากไหนฮะอันนี้ Killer Lich รู้แล้วเอาจริงชื่อมิคาสะเนี่ยคือตอนนั้นผมกลับมาไทยแล้วเล่นดอทได้ประมาณปีกว่าแล้วก็เริ่มแข่งแล้วตอนนั้นก็ยังไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อว่าอะไรแล้วคือตอนนั้น Attack on Titan แม่งมาใช่ไหมผมก็ดูผมก็ผมชอบแต่ยังไม่ได้ก๊อปชื่อนะก็คือมันมีเพื่อนผมที่อยู่ในเกมคนนึงมันก็บอกว่าไอ้เชี่ยกูจะตั้งชื่อนี่ว่ามึงตั้งชื่อมิคาสะเปล่าเหมือนเป็นแก๊งเดียวกันอ่ะผมก็ตั้งชื่อเอเลนผมก็ตั้งชื่อมิคาสะแล้วก็ไปก๊อปรูปในเน็ตมาแปะในโปรไฟล์ดอทอะไรเงี้ยเพราะว่าดอทมันเปลี่ยนโปรไฟล์ได้ตลอดถูกไหมผมก็ใช้ชื่อมิคาสะนั้นอยู่ในเกมแล้วคราวนี้มันมีเหมือนห้องซ้อมแบบเหมือนคล้ายๆฟีลแบบสคริมหรือแบบไปเล่นล็อบบี้กับคนอื่นอะไรเงี้ยผมก็เข้าไปเล่นห้องนั้นเพราะเพื่อนชวนแล้วคนมันก็เรียกผมว่ามิคาสะตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็มีซ้อมทีมแล้วก็มีเริ่มไปแข่งนิดหน่อยผมก็เลยใช้ชื่อนั้นยาวเลยแค่นั้นเลยแล้วตอนเราเล่นเป็นโปรเพลเยอร์ตอนเด็กเนี่ยมันมาถึงจุดไหนที่มันเรียกว่ามันจะเป็นอาชีพแล้วเรารู้สึกว่าไอ้เชี่ยอันนี้กูเอาเป็นอาชีพได้แล้ววะในตอนสมัยก่อนที่เริ่มเป็นโปรเพลเยอร์นะถ้าจริงตอนแรกๆก็คือเหมือนแค่ไต่แรงก็แรงเยอะแล้วก็เริ่มทำทีมกับเพื่อนก็เริ่มสู้ได้ก็ได้ไปท็อป4ท็อป2อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเจอทีมท็อป1สู้ไม่ได้เพราะว่าเขาที่1ประเทศแล้วเขาแบบมีแต่คนเก่งๆหัวกะทิรวมตัวเลยถูกไหมดอทก็ทีมทรัสคือถ้าเป็นคนปกติสู้ได้ยากมากเพราะว่ามันคือจุดสูงสุดของในประเทศแล้วก็ตอนที่ได้ที่2หรือที่3แล้วเนี่ยก็เริ่มคิดว่าเราจะเริ่มตั้งใจจริงจังเพื่อจะสู้พวกนี้แล้วแบบมองดูลู่ทางในชีวิตต่อหรือเปล่าเพราะว่าในใจจริงๆส่วนใหญ่ผมเป็นคนที่ขี้เกียจมากแบบเอาง่ายถ้าเกิดมี10คะแนนความขี้เกียจผมน่าอยู่ประมาณ9.5โอ้พอพี่บวกเลยแข่งกันได้อันนี้แต่ผมว่าความขี้เกียจมัน define ได้หลายแบบแต่ว่าถ้าพูดตรงๆถ้าแบบพี่บิ๊กรู้จักคนสัก100คนในชีวิตผมน่าจะเป็นอันดับที่สัก97-98ในชีวิตพี่ที่แบบขี้เกียจที่เหี้ยพี่ใกล้ๆพี่บวกผมบอกเลยเชื่ออยู่ใกล้พี่บวกแล้วพอผมขี้เกียจผมว่าแบบเหมือนอยากหาทางลัดคนขี้เกียจมันอยากหาทางลัดถูกไหมใช่ประสบความสำเร็จผมคิดว่าเชื่อถ้ากูเล่นเกมเก่งนะแล้วกูแบบพอหาลู่ทางอะไรได้แล้วแบบว่ากูก็ไม่ได้โง่ลองแบบเล่นเกมไปเรื่อยไหมเผื่อเป็นโปรเพลเยอร์ได้แล้วแบบลองเรียนไปด้วยนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็ลองทำทั้งคู่มาดูแล้วสุดท้ายไม่เวิร์กเพราะว่าไม่ไปเรียนเลยแบบพอถึงเวลาเรียนแล้วแบบโอ้ง่วงไอ้เหี้ยโอ้กูขี้เกียจบางทีมันก็เป็นคาบที่ต้องเข้าก็เข้าไปแล้วก็แบบง่วงไม่อยากเรียนอะไรเงี้ยบางคาบก็เข้าไปมันก็เป็นวิชาที่ง่ายเกินก็แบบเบื่อก็ไปนั่งช่วยสอนเพื่อนแล้วก็อยากกลับบ้านเล่นเกมก็บางทีก็โดดอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอสุดท้ายมาถึงจุดหนึ่งก็เริ่มตัดสินใจว่าโอเคจะลองแข่งดูแบบใช้เวลาทบทวนอยู่ประมาณวันครึ่งว่าจะแข่งไหมเพราะว่ามันเป็นเหมือนจุดตัดสินหนทางชีวิตใช่ไหมก็เลยเพราะคิดว่าเชื่อถ้ากูจะเรียนกูต้องเรียนถ้ากูจะเล่นเกมกูต้องเล่นเกมแล้วมึงก็ต้องทำให้เก่งด้วยก็ต้องประเมินตัวเองดีๆว่ามึงเก่งจริงไหมถ้าเก่งไม่จริงแล้วเป็นยังไงแล้วคำตอบเราหาให้ตัวเองยังไงพอเราถามคำถามนี้ก็คิดว่าก็พอได้ก็คิดว่าตัวเองสักประมาณ80เต็ม100ถ้า100คือแบบเก่งสุดของโลกนะผมคิดว่า80มันอาจจะลองอยู่ได้ก็เลยลองpursueแบบลองซ้อมทีมลองทำทีมนู่นนี่นั่นแล้วก็ลองแข่งไปต่ออันนี้คือตอนมหาลัย A-back ถูกไหมก็คือเราเวลาเราประเมินเราไม่ได้ประเมินกับเรากับสังคมรอบเราแต่เราประเมินกับโลกว่าไอ้เชี่ยโลกเราอยู่ตรงประมาณ80แล้วน่าจะพอทำมาหาแดกได้ไอ้เชี่ย
เพราะว่าถ้ามองแบบเกมในณตอนนั้นน่ะเงินมันได้น้อยมาก ตอนนั้นผมมีทีมอยู่อะเขาให้เงินเดือนผมทีมละ 2,000 เดือนละ 2,000 ต่อ ทั้ง คน ทีม ต่อคน ต่อคน อ๋อ ถ้าทั้งทีมเดือนละ 400 อยู่ไงพี่หมวก แต่ก็ ทั้งทีม 2,000 ตอนนั้นคือเยอะมากแล้ว เพราะว่า อาๆ เยอะสุด อืม ในไทยน่าจะคนละ 5,000 มั้ง อา ได้ อื 2,000 ม นี่คือแบบ โอ้โฮ เชี่ย ดีใจมากได้ 2,000 แล้วคือแม่ก็บอกว่า "มึงได้เงินเดือนละ 2,000 เนี่ยนะ อา โอ้ ๆ ๆ แล้วกูต้องให้มึงเท่าไรเนี่ย เรียน ABAC เรียนนู่นนี่นั่นอีก" แล้วคือได้ อืได้เงินม น้อย แล้วก็แบบก็ยังแบบเหมือนฝืนพยายามทำต่อ ก็โชคดีที่บ้านแบบมีค่อนข้างมีฐานะ เริ่ม อา เริ่ เขมามี ดูแลฐานะ ได้ แล้ว อืม ใช่ เขา อืก็พอดูม แลได้ แต่ว่าก็มีช่วงบ่นอยู่ เพราะว่าช่วงนั้นที่บ้านไม่ได้สบายมาก อืม แล้วพาร์ตเรียน มี น่ะ ช่วงลำบากอยู่ พาร์ตเรียนเราทิ้งเลยเหรอ? มันก็มีไปมั่งไม่ไปมั่ง ก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ไปถ้าพูดตรงๆ อืม ก็เหมือนพี่บว แต่ งคล้าย ๆ กัน แต่ถ้าถามว่าเรื่องสอบอะมันไม่ได้มีปัญหา เพราะว่าถ้าสอบจริงๆอะสอบได้ เอแต่บางอ วิชาเนี่ยคือมันไม่ให้เราไปสอบ เพราะว่าเราเข้าคลาสแม่งไม่พอ เออ อะไรเงี้ย มั คือเกร มั ดแม่งชัดเลยแบบอังกฤษ แบบภาษาอังกฤษ หรือเลขอะไรอย่างเงี้ย แบบ Statistics อะแม่ง A A A ที่เหลือแม่ง F F F คือแม่งไม่มีแทบไม่มีตรงกลางอะ เพราะว่าถ้าทำได้ก็ทำได้เลย ถ้าทำไม่ได้แม่งก็คือก็ไม่ ปได้ทล่อยตกหรือไม่ได้ำ เคข้ือาเราคลา ไม ส่ ห ไดร้ือไม่ทรู้ำ เรื่อง อะไรอย่างเงี้ย อืม มีความใกล้เคียงกับความเป็นพี่บวงมากเลยกับความเป็นคนที่หัวไว ผมพูดเรื่องนี้มาหลายครั้งว่า มันเป็นลักษณะของคน type นี้ว่าหัวแม่งไว แม่งเรียนรู้เร็วมาก แต่ว่ามันเหมือนกับว่ามึงต้องแลกเลือดกับพระเจ้าไอ้เชี่ย มึงได้ความขี้เกียจมาเป็นอีกด้านหนึ่งของหยินหยางไอ้เหี้ย แล้วแบบพี่บวงก็คือเปิดเรียนมาก็คือโดดเต็มก่อน สมมุติว่าโดดได้ 6 ก็คือโดด 6 ก่อน แล้วที่เหลือก็คือไปเสี่ยงดวงเอา ถ้าเกิดว่าป่วยก็คือมศ. ไอ้สัสก็คือต้องไปรอลงเรียนใหม่ พี่บวงก็เป็นอย่างงี้ตลอด แล้วสุดท้าย เอา ไพ ง่าย คือมหาลัยให้โควตามาใช่ไหม มึงให้โควตากู 6 กูก็โดด 6 มาดิ มึงรอให้โควตากูเยอะกว่านี้ กูก็โดดเยอะกว่านี้ ประมาณนี้ใช่ไหมพี่หมวก? เออ ใช่ เป็น type เดียวกันนะ ซึ่งคนแบบนี้เนี่ย คือถ้าเกิดไม่ได้ความฉลาดนี่ชิบหายเลยนะ เพราะว่ามันเหมือนกับว่า ใช่ มึงได้ความฉลาดมาเนี่ย มันก็คือใช้ตรงส่วนนี้ในการเอาตัวรอด ในการหาช่องทางลู่ทาง อะไรงี้ชีวิตอะ แต่ว่าของพี่บวงเนี่ยเขา 6-7 ปีเปล่าวะพี่บวงถึงจบอะ หรือยังไงกี่ปีนะ? 5 ปีมั้ง 5 ปีครึ่งถ้าจำไม่ผิด อ๋อ พี่บวง 5 ปีครึ่งเหรอ? ของไฟท์ เอ นี่ อ ประมาณ มันกินเวลาเราไปเยอะไหม? เพราะว่าสุดท้ายแล้วเราตัดสินใจว่า กูจะเอาแรงกูไปลงกับการเป็น Pro Player เราเรียน พาร์ตเรียนเราจบ ผมเรียน ABAC อยู่ปีครึ่ง ไม่ถึง 2 เสียด้วยซ้ำ อืม ถึงเปล่า? น่าจะ 2 แล้วหลังจากนั้นก็แทบไม่ได้เข้า แล้วก็ปล่อยไปเลย ไม่ได้ไอ้นี่ต่อเลย อืม ก็ตัดสินใจว่าไปทางเล่นเกมเลย ไปสตรีมเมอร์เลย อ๋อ ใช่ ก็คือเหมือนลุงจีเหรอ? คือทิ้งเลย ใช่ ก็อืช่างแม่ม งเลย เพราะว่าผมเป็นคนที่แบบ ถ้าผมทำอะไรแล้วแบบไม่ใช่สิ่งที่ตัวเองชอบ หรือแบบสนใจขนาดนั้น ผมแทบไม่สนเลย แบบบางคลาสเรียนอย่างเงี้ย เฮ้ย ผมไปเรียนแล้วผมสนุกนะ แต่บางคลาสผมไปแล้วผมแบบ ผมคิดว่า ไอ้เหี้ย เราจะเรียนไอ้เหี้ยนี่ทำไมวะ? แบบบางทีแม่ง กูไม่รู้จะได้ใช้ในชีวิตหรือเปล่า หรืออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งพอหันหลังมาดูอะ บางอันน่ะมันควรเรียนไว้ บางอันแม่งก็ไม่คิดว่ากูเรียนมากูจะได้ใช้ แบบผมคุยกับเพื่อนหลายคนที่ต่างประเทศอะ อืม อืม ผมกล้าพูดเลยว่า แบบเกิน 50% อะ แม่งไม่ได้ใช้สิ่งที่ตัวเองเรียนมา แบบอาชีพแต่ละคนอะนะ อืม แต่คือ อืม ถ้าถามว่าเรียนไว้ก่อนได้อะมันดีกว่าไหม? ใช่ มันคือตัวประกัน แบบว่าเรามีสกิลในตรงนี้ แต่ถ้าผมเป็นคนที่มองภาพแบบว่า ถ้าผมพัฒนาตัวเองไปเรื่อย ๆ ไปอยู่ในจุดที่แบบมีคนต้องการเราแบบเรื่อย ๆ เพราะถ้าเราเก่งพออะนะ เดี๋ยวมันก็มีงานทำเอง ผมมองเป็นภาพนั้นมากกว่า อืม ไม่ใช่แบบว่าผมต้องเรียนจบปริญญาตรีเพื่อจะมีงานทำ มันไม่ใช่ภาพนั้น อืม อืม เฮ้ย นี่เป็นภาพที่มองต่างของคนต่างวัยไหม? เพราะว่าพี่บวงก็มีมุมมองคล้าย ๆ ไฟท์ แต่สุดท้ายพี่บวงมันก็เอาจนจบไง อันนี้มันเป็นความต่าง หรือว่าไฟท์มองว่า มองย้อนกลับไป ถ้ามีโอกาสเราจะเคยถามตัวเองว่าแบบ หรือกูเล่นเกมไปด้วย แล้วกูเอาให้จบไปด้วย มันจะดีกว่าไหม? หรือว่ามันมีออปชันไหน? ถ้าเกิดว่าวันนี้เราอายุแบบ 30 กว่าแล้วย้อนกลับไปมอง 10 ปี ถ้าย้อนกลับไปได้ ถ้าเป็นตัวผมนะ อืม ผมก็คงไม่เรียนเหมือนเดิม เหมือนเดิมนะ แต่ถ้าเป็นคนอื่น ผมคงแนะนำให้คนอื่นเรียน แต่กูไม่ทำนะ อ้าว เพราะว่ากูรู้ว่ากูทำไปกูไม่สนุก ผมเป็นคนอย่างนั้นจริง ๆ แบบยิ่งเวลาเล่นเกมอะ แบบเล่นเกมกับเพื่อน อะไรอย่างเงี้ย ถ้าผมเล่นเกมแล้วผมรู้สึกแม่งไม่ใช่สิ่งที่กูชอบ หรือสิ่งที่กูสนใจอะไรขนาดนั้นน่ะ คือคนอื่นแม่งดูออกง่ายมาก แป๊บเดียวผมดีดตัวหนีไปแล้ว คือมันจะเห็นชัดมาก พี่บวงเป็นอย่างงี้ไหม? ความรู้สึกคล้าย ๆ กันไหม อืม ของพี่บวงอะ? คือจริง ๆ อะ กูเป็นคนเหมือนไฟท์ แต่ว่ากูว่าที่ต่างกันอาจจะเพราะว่าไฟท์เนี่ยแม่ไม่ว่าเปล่า? คือไม่เชิงไม่ว่า แต่ว่าไม่บังคับ ไม่ได้มีการทะเลาะ แม่อาจจะแบบ มึงอยากจะทำอะไรก็เรื่องของมึง อาจจะอารมณ์เอือมระอาไหม? มันเป็นแบบนั้นเปล่า? จริง ๆ เคยมีปัญหาเรื่องเรียนเนี่ย
ตอนที่ออกมาจากมทหนึ่ อื งปี ม ตอนที่ออกมาจากธรรมศาสตร์เพราะตอนนั้นก็คือ ถ้าพูดตรงๆตอนนั้น อาจจะเป็นข้ออ้างก็คือต้องเดินทางไกลมากจากบ้านผมไปธรรมศาสตร์บ้านผมอยู่บางพี อ้าว ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์แม่งอยู่แบบนู่นอะแล้วผมต้องไปกลับทุกวัน อ่า เอาตรงมันก็มีส่วนหนึ่งที่เหนื่อยแล้วก็ส่วนหนึ่งที่แบบไอ้เหี้ยกูขี้เกียจไม่อยากไปเรียนแล้วกูอยากเล่นเกม อืม มันก็แบบ อื ค ม รึ่งๆถูกไหมเรียกว่าไงคือ Final Edition จริงๆอะคือแพรเป็น อืม คนเหมือนขีดเส้นตายว่า เอ้ย เธอลองทำสตรีม หรือว่าลองไลฟ์ให้คนดูไหมเพราะแพรเคยแบบเหมือนไลฟ์สตรีมมาก่อนผมก่อนที่ผมจะเริ่มสตรีมนะ อ่า อืม แพรก็บอกว่าลองให้เวลาตัวเองดู6 เดือน ถ้า 6 เดือนเนี่ยทำแล้วมันดูเป็นรูปเป็นร่างดูพอไปต่อได้อะไรเงี้ย เธอไม่ต้องเรียนก็ได้ เธอตัดสินใจตัดเรื่องเรียนไปไหมอ่า อืม อ่ะก็คุยกันอย่างนั้น ก็ทำไปเริ่มมา 2-3 เดือนแรก ช่วงนั้นเหมือน Twitch มันมีสัญญาเลยถูกไหม อืม ก็ได้สัญญา อืม ตั้งแต่ประมาณ 2-3 เดือนแรกเลย มันก็เลยดูพอแบบมีอินคัมเข้ามา แล้วคือเกมที่ผมเล่นอ่ะ มันตอนนั้นมันกระแสมันกำลังดีเลยแบบโอ้โหเงินรางวัลเยอะที่สุดในโลกอะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบดูรุ่งอ่ะ อ่า แล้วคือผมก็เล่นเก่ง แล้วผมเป็นคนที่รู้ภาษาอังกฤษ ผมเป็นคนเฟรนลี่ผมเป็นคนค่อนข้างเฟรนลี่ถ้าเกิดไม่รู้นะ ผมเป็นคนแบบคุยกับใครก็ได้ แล้วก็ตอบคำถามตลอด อ่า ถ้าไม่ปัญญาอ่อนนะ อ่า ก็คุยได้เสมอ แล้วก็ อืม ผมชอบเสือกเรื่องชาวบ้าน อืม แบบเรียกว่าไงอ่ะ คือคนไทยอะเนาะ อ่า แบบเมื่อก่อนมันจะมีกลุ่มถามคำถาม Dota อย่างเงี้ย แล้วก็มี Dota 2 Drama เวลามีคนถามอะไรอะถ้าผมว่างหรือผมUltimate Tab ไปเจอผมก็ไปนั่งตอบคำถามเขา น่าคุยกับค อื น แล้วคือ อืม แล้วคือผมเป็นคนที่รู้เรียกว่าอะไรเหมือน know how ตั้งแต่ต้นยันจบ รู้ว่าเกมแม่งต้องเล่นอย่างงี้ตัวแม่งต้องอย่างงี้แบบทุกตัว เพราะฉะนั้นมีอะไรผมก็ไปตอบ คนแม่งก็เลยรู้จักผมจากในนั้นว่าในกลุ่มแบบว่าไอ้เหี้ยเนี่ยถ้ามึงถามคำถามเดี๋ยวไอ้เหี้ยนี่แม่งมาตอบเว้ยแบบ อ่า แล้วคือ MR แม่งเยอะมึงเถียงแม่งไม่ได้เพราะว่าตอนนั้น MR เยอะสุดในเกมประมาณ 7,200 มั้ง 7,100 อืม ผมประมาณ 6,400 อะคนไทยปกติมัน 3-4,000 ไง เฮ้ย ก็ถ้าเกิดมีใคร อืม บอกว่าไอ้เหี้ยนี่พูดไม่จริงบอกกู MR เยอะกว่ามึงไม่ต้องมาสอนกู เฮ้ยโอ้ อื โห ม เชี่ มัน ย ก็ประมาณนี้เลย ใช่เพราะว่าไม่งั้นมันจะมีคนบอกว่าเอ้ยอันนี้ไม่จริงครับ อันนี้ไม่จริงครับ ผมก็จะถามว่า อันนี้คุณได้มาเท่าไหร่ครับ คุณถึงจะมาสอนผม โอ้ ผ โห ม6,400 ครับ คุณมี 2-3,000 คุณจะมาสอนผมได้ยังไง พี่บวงเท่าไหร่นะพี่บวง ผมบัว5,000 กว่า 5,500 มั้งสูงสุด เชี่ยเลยพี่บวงยังไม่ถึง6,000มิคาซายมันโหดสัตว์เลยวะ ไม่แต่อันนี้คือนานมากอะนะมันตั้งแต่แบบยุค MR มาแรกๆ 6,400 นี่คือเยอะสัตว์เลยพี่ เพราะใน อืม Leaderboard อะคนไทยแม่งมีอยู่ประมาณ 20 คน อืม แล้วคือแบบเยอะสุดแม่งก็คือ 6,700 อะไรอย่างเงี้ย แล้วผมอยู่ตรงแถวๆนั้นมันก็คือ เอาง่ายๆถ้ากูตอบคำถามในกลุ่มอะมึงไม่มีสิทธิ์เถียงกู ถ้าไม่ใช่โปรเพลเยอร์จริง เชี่ ๆ ผมก็อาศัยจากจุดนั้น แล้วก็เริ่มทำเพจ ตอนแรกเป็นเพจถามตอบปัญหา Dota โดยเฉพาะ อืม อืม ชื่อ Ask More Dog อัสมอลด็อก ใช่ปะ ถามหมา ก็คือมึงอะเป็นหมาแล้วมึงก็ถามอยู่นั่นน่ะ อ๋อหมาถามอีก เออ ไอ้เหี้ยมึงถามไปเลยมึงมีอะไรอยากถาม แล้วก็มีอะไรก็คนก็จะมาถาม ผมก็ตอบแล้วก็เริ่มสตรีมไปด้วย อืม นั่นคือจุดเริ่มต้นของการเข้ามาในวงการสตรีมเล่นเกม คือไม่ได้เป็นแค่โปรเพลเยอร์แล้วแต่ว่าเรามาอยู่หน้ากล้องเอนเตอร์เทนคนด้วยเล่นแบบ2 อย่างควบคู่กันไป ใช่ อืม ผมอยากทราบพาร์ทนี้ พาร์ทที่พี่บวงกับไฟท์เนี่ย เคยปะทะคารมกันเรื่องว่าใครโปรกว่าใครในเรื่องของ .A ตอนเหตุการณ์มันเป็นยังไงความรู้สึก พี่บวงเคยเล่าเกิดมานิดนึงแต่ว่าไฟท์จำได้ไหมนะหน้าเรางงๆนะ ผมจำได้มันไม่เชิงปะทะคารมว่าเก่งหรือไม่เก่ง อ่าๆ แต่ผมเคยบ่นพี่บ่วงเพราะพี่บ่วงเวลาไม่ได้เล่นแครี่จะเล่นเวทคิงฟาร์มป่า เพราะว่าเวทคิงเมื่อก่อนมันฟาร์มป่ามันตีติดคีย์อะคือคีย์แม่งตายเลย เออ แต่ว่าเวลามีคนฟาร์มป่าแม่งจะไม่มีซัพพอร์ตและแครี่แม่งยืนคนเดียวแม่งจะโดนยำตีนแล้วผมก็เคยถามพี่บ่วงว่า พี่บ่วง พี่ไม่เล่นไอ้เวทคิงฟาร์มป่านี่ไม่ได้เหรอผมเป็นคนที่แบบชอบเล่นแบบตามแบบแพทเทิร์นธรรมดาไงแบบมีตำแหน่งอะไรปกติอย่างเงี้ยเล่นแบบตามเกมปกติ สไตล์พี่บ่วงมันเหมือนโยนเกมไงเพราะว่ามึงมาฟาร์มป่าแล้วคนอื่นแม่งลำบาก เออพี่บวงไอ้เด็กเฮียแล้วผมก็เลยคอนฟรอนต์พี่บ่วงตรงว่าพี่เลิกเล่นไอ้เบรกคิงฟาร์มป่านี่ได้ไหมพี่พี่บ่วงก็บอกแต่พี่ชอบอ่ะก็พี่บ่วงก็แบบเชิงปัดๆเพราะว่าตอนนั้นเริ่มเป็นเพื่อนกันแล้วแต่ท้าคารมมันตรงๆใช่ป่ะพี่ประมาณนี้ป่ะ ประมาณนี้แหละพี่บวง ใช่ประมาณนั้น ไม่ได้แบบว่ามีแบบฉุนเฉียวไม่พอใจท้า1-1กับกูเปล่าเลนกลางอะไรเงี้ยไม่มีเหรอฟีลประมาณนั้นอ่ะ มันไม่ได้ทะเลาะกันแบบนั้นอะแต่ว่าเคย1-1กับไฟท์อยู่ใช่ป่ะวะ ใช่มันมีทัวร์แบบขำๆแล้วลอง ทัวร์ขำ แล้วเป็นยังไงพี่บวงให้พี่บวงในมุมของพี่บวงก็ได้คือผมอ่ะมองพี่บวงเล่นเกมเก่งกว่าผมเยอะแล้วแต่พอพี่บวงเจอมิคาสาเนี่ยเป็นยังไงครับพี่บวงฝีมือมิคาสาเนี่ยโหดไม่โหดอะไรยังไง คือผมว่าจุดเด่นของไฟท์อะมันคือการสื่อสารเว้ย .A อะมันเป็นเกมเล่นเป็นทีมใช่ไหมต่อให้บางทีอะมึงเล่นคนเดียวเก่งแค่ไหนอะแต่ว่าถ้ามึงสื่อสารไม่เก่งอะมันก็แพ้
ถ้าสมมุติว่าอยู่ใน MMR ต่ำๆคนเดียวมันอาจจะแบกได้ แต่ว่าถ้าสมมุติมึงไปเล่นแบบ MMR สูงๆอ่ะทุกคนมันเป็นงานกันหมด เพราะฉะนั้นวัดกัน ใช่ ที่ว่าทีมไหนอ่ะมันสามารถสื่อสารกันได้ดีกว่า ซึ่งผมว่าจุดเด่นของไฟท์อ่ะเป็นเรื่องนี้ที่แบบว่าไฟท์สามารถบอกได้ว่าให้ใครทำอะไรบ้างเพื่อให้ทีมชนะอะไรแบบเนี้ยโอ เห เค มือนแบบบางทีคนมันแบบต่างคนต่างเล่นมันต่างคนต่างโฟกัสหน้าที่ของตัวเองอยู่ แต่ว่าไฟท์จะพูดมาประโยคนึงว่าแบบเฮ้ยเกมนี้นะ ในฐานะของทีมเนี่ยเราต้องทำแบบนี้เพื่อที่จะชนะ อืม แล้วทุกคนมันก็จะโอเคกูเก็ตแล้วว่ากูไม่ได้ดูแลแค่หน้าที่ของกูอย่างเดียวนะ กูต้องทำยังไงเพื่อที่จะร่วมมือกับคนอื่น ให้แบบว่าทีมมันชนะ มันจะเป็นแบบนั้น คือไม่ใช่ว่าฝีมือส่วนตัวไม่เก่งนะ แต่กูว่าที่โดดเด่นคือตรงนี้ ตรงนั้นคือส่วนที่พี่บวกไม่มีคือพี่บวกจะเป็นแบบว่าสายโซโล่เดี่ยวเพราะว่ากูไม่รู้จะคอมมิวนิเคทกับคนเยอะๆไงกูไม่อยากมีปัญหากูแบบอยู่ในเลนของกูอย่างนั้นนั่นคือพี่บวง ใช่มันเป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งคือกูไม่เห็นภาพใหญ่ด้วย คือคนในทีมอ่ะ ใช่ เมื่อก่อนตอนที่เล่นกันอ่ะมันจะมีปัญหานี่เหมือนกันก็คือ แต่ละคนอ่ะมันก็จะมีในหัวตัวเองว่าต้องทำยังไงทีมถึงจะชนะ แต่ว่ามันไม่มีใครที่เห็นภาพใหญ่นึกออกป่ะนอกจากไฟท์คือกูก็อาจจะมองในฐานะแครี่ว่าแบบเฮ้ยเชี่ยกูต้องทำแบบนี้นะ เพื่อที่จะชนะ หรือว่าแทนเล่นซับใช่ป่ะแทนก็จะบอกว่าเฮ้ยมันต้องทำแบบนี้นะเพื่อที่จะชนะ แต่ว่ากูกับแทนอ่ะมองคนละมุม แต่ว่าพอไฟท์มามองภาพใหญ่ไฟท์ก็จะบอกว่าแบบพวกมึงอ่ะไม่ใช่ทั้งคู่ พวกมึงต้องฟังกูมันต้องทำแบบนี้ ภาพมันจะเป็นแบบนั้น อ๋อคือได้สกิลของเหมือนแบบว่า Bird Eye View ประมาณนี้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็น ต้องพี่ แล้วถ้าเกิดเป็นสกิลแบบว่าเหมือนกับดวลคาวบอยหนึ่งแบบตื้อนาอย่างเงี้ยอันนี้ถือว่าสูสีกันไหมพอวัดพอวาก็ได้ไหมถามไฟก็ได้ว่าพี่บวงเป็นยังไง ถ้าเอาตรงๆนะ ผมเคยพูดตอนพี่เป็นโปรเพลเยอร์อยู่ช่วงหนึ่ง ถ้ามองสกิลเพย์ผมจริงๆอะแบบตอนอยู่ในวงการนะสกิลเพย์ผมไม่ได้ดีกว่าคนอื่นเยอะเลย แต่ว่าผมอาศัยที่ผมรู้เยอะกว่าแบบแล้วก็การสื่อสารดีกว่า แล้วก็รู้ว่าควรทำไงถึงจะชนะ ไอตอนที่ผมแข่งอยู่พักหนึงผมก็เลยคิดว่าเชี่ยจริงๆกูไม่ได้อยากแข่งขนาดนั้นกูอาจจะอยากไปเป็นโค้ชมากกว่า แต่ก็ไม่ได้ทำสักที เชี่ยนั่นคือ เลย สาเห คิ ตุ ดอยู่พักหนึ่งเพราะถ้าเกิด คือ พูดตรงๆอะถ้าเกิดดวลอะแบบสมมติว่าโปรเพลเยอร์มันประมาณ9 คะแนนถูกไหมผมเคยบอกว่าผมประมาณ8ใช่ไหม ผมว่าผมอะสกิลเพย์อาจจะไม่ถึงโปรเพลเยอร์ด้วยซ้ำพอแบบเล่นแบบจริงจังเวอร์เพราะผมอะเป็นคนที่เรียนรู้ไวแต่ว่าไม่ค่อยสุด แต่ว่าเรียนรู้อะไรใหม่ๆคือปุ๊บแป๊บเดียวได้ประมาณ8เกือบตลอดแต่ว่าจะไม่ค่อยไปถึง10ถ้าคิดภาพมองดวงกับพี่บวงนะก็สมมติว่าพี่บวงไม่ใช่โปรเพลเยอร์ใช่ไหมพี่บวงจะประมาณ7.5อะไรอย่างเงี้ยแล้วผม8มันก็อาจจะดีกว่าถูกไหมแต่ถ้าเกิดแบบเกมอื่นอะไรเงี้ยที่ไม่ใช่ดอทเนี่ยพี่บวงน่าจะสกิลเพย์ดีกว่าผมอีกถ้าพูดตรงๆเพราะผมแค่เรียนรู้ไว ใช่ แต่ว่าสำหรับดอทอะคือถ้าไปถึงจุดหนึ่งอะมึงจะรู้เลยว่า บางทีแค่มึงรู้ว่าต้องทำอะไรแม่งก็ชนะแล้วอะบางทีมันไม่ได้วัดกันที่สกิลเพย์แล้วซึ่งไฟท์อะมันจะมีตรงนี้เยอะมาก บางทีแบบคนอื่นแม่งเล่นกันอยู่ไฟท์มาบอกเอ้ยมึงทำงี้ดิแล้วคนอื่นมันจะแบบเฮ้ยชี่มันทำงี้ได้ด้วยเหรอวะแล้วก็ลองไปทำแล้วมันก็ชนะ มันคือคนที่รู้กับคนที่ไม่รู้ มันเป็นแค่คนที่รู้กับคนที่ไม่รู้อะเพราะว่าทุกคน ใช่ครับ มันทำเหมือนกันได้หมด ทุกคนมันล้านช็อตคีปมันดีนายคีปได้มันล็อกเลนได้ มันรู้ว่าต้องไปปักวอร์ดตรงไหน แต่ว่ามันไม่รู้ว่าแผนคืออะไรณตอนเนี้ยคือมึงต้องไปคุมโรชานมึงต้องไปโยกเลนมึงต้องแบบว่าไปแก๊งอะไรอย่างเงี้ยเป็นประมาณนั้นมากกว่า เชี่ยแล้วคนอื่นถ้าเกิดว่าอันนี้วิจารณ์พี่บวงแล้วเพราะว่าในคอเย็นเนี่ยสำหรับใครที่ไม่ได้ตามแก๊งคอเย็นทั้งหมดนะก็มีสมาชิกหลักๆ 6-7 คนโดยประมาณผมไม่แน่ใจว่ามันนับใครบ้างตอนนี้แต่ว่าเอาตัวหลักๆเนี่ยผมก็มีโอกาสได้เล่นเกมกับทุกคนแล้วซึ่งผมก็ต้องชมว่าคอเย็นเนี่ยส่วนใหญ่เล่นเกมเก่งกันหมดเลยคือมันเป็นเกมเมอร์โดยสายเลือดมีแค่น้องว่านคนเดียวแล้วมันที่คล้ายๆกูอ่ะคือเล่นเกมเอาความสนุกอ่ะน้องว่านนี่เราก็โอเคเก็บแล้วไม่นับแต่ว่าไม่ว่าจะเป็นตัวไฟมิคาสะลุงจีไอ้ชื่อลุงจีเล่นเกมเก่งไอ้เหี้ยคือผมว่าเกมเพลย์เขาดีมากถ้าไม่ได้พูดถึงว่ามันเป็นคนแปลเก่งหรือว่าอะไรเงี้ยคือลุงจีผมว่าเป็นคนที่มีสกิลการเล่นเกมไม่ธรรมดาโดยเฉพาะตอนที่เราเล่น .A กันล่าสุดแต่ว่าผมไม่ได้ไลฟ์นะคือจังหวะลุงจีเล่นอินิกมาเขาแบบแบล็คโฮแล้วก็แบบ2 ทีคือแบบเปลี่ยนเกมอ่ะกูแบบโหเหี้ยลุงจีไม่ธรรมดาว่ะช็อตแต่ละช็อตทุกคนในไอเนี่ยในดอทอะมีแค่ว่านคนเดียวที่ MMA น้อยกว่ากูคนอื่น MMA เยอะกูหมดเชี่ยอยู่เนี่ยเยอะกูทุกคนไอ้เชี่ย MMA น้อยสุดในกลุ่มแทนนี่ก็เล่นเก่งลุงจีก็เล่นเก่งพี่กิฟต์ทาคูสก็เล่นเกมเก่งคือมันเล่นเกมเก่งหมดเลยอันนี้ถามในมุมของมิคาสะภาพใหญ่แล้วกันวิจารณ์การเล่นเกมของแต่ละคนในคอเย็นหน่อยเดี๋ยวผม define ทุกคนให้แบบเอาเรียงตัวเลยเอาไนท์ก่อนนะไนท์ลุงจีไนท์เป็นคนที่เล่นเกมเก่งถ้ามีเวลาเป็น slow learner เอาง่ายคือถ้าเป็นปกติไนท์จะเป็นประมาณแบบ
6.5 7คะแนนแล้วพอเล่นไปเรื่อยๆมันจะคะแนนมันจะขึ้นมาเรื่อยๆจะไปถึง8ถึง9ได้อ๋อ อันนี้คือไนท์นะ เป็นจูเลือด มันคือฟีลอย่างนั้น อ่า คืออาจจะต้องเรียนรู้ก่อนอาจจะแบบมาเล่นเลยแบบอาจจะยังไม่เก่งเลยแบบโอ้ถ้าอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้ถ้าอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้ อืม น่าจะเป็นเหมือน slow learner อืม พี่กิฟจะเป็นคล้ายผมพี่กิฟจะเป็นพวกแบบหมกมุ่นพี่กิฟถามว่าเล่นเกมเก่งไหมผมว่ากลางค่อนดีไม่ได้เก่งเลย แต่พี่กิฟเป็นคนหมกมุ่นพี่กิฟจะลงดีเทลไปที่ข้อมูลส่วนใหญ่ พี่กิฟจะลงดีเทลไปที่ข้อมูล ถ้าไนท์เริ่มมาประมาณ7แล้วไปถึง9ได้ใช่ไหมพี่กิฟอะช้ากว่าพี่กิฟจะเริ่มมาประมาณ6.5แต่ว่าพี่กิฟอะกราฟอะจะเร็วกว่าไนท์ก็คือมันจะหมกมุ่นแล้วมันจะรู้เยอะขึ้นเรื่อยๆมันจะเลิร์นเร็วกว่าไนท์ถ้าเป็นพี่บ่วงก็จะประมาณถ้าไนท์เริ่มมา7พี่บ่วงจะเริ่มมาจะประมาณ8.5เลยคือแบบไอ้เชี่ย เกมเพลย์ดีเลย เร็วมาก เนี่ยพวกกูเล่นเป็นแล้วพวกน้องๆมันก็เท่านี้นี่หว่าพวกกูไม่ไหวหรอก ผู้สัต อะ ว์ ไรอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วก็นั่งสอนเชิงคนอื่นแล้วก็บูลลี่คนอื่นในเกม Minecraft อะไรอย่างเงี้ยพี่โบจะเล่นเป็นเร็วมาก เอ้ยวงเร็ว คือ เชี่ย fast learner ใช่ พี่โบ fast learner เลย แต่ว่าถ้าถามว่า flaw ของพี่บวงมีอะไรก็คืออาจจะแบบอย่างคล้ายๆผมก็คืออาจจะไม่ถึงจุดสูงสุดได้เพราะแบบบางทีก็แบบจะติดอยู่กับความคิดแบบเดิมๆว่าถ้าเริ่มมาทำอย่างนี้ก็จะทำอย่างนี้เรื่อยๆอาจจะไม่ได้บางทีต้องเรียนรู้สิ่งใหม่แบบเฮียกูขี้เกียจว่ะกูทำแบบเดิมของกูนี่แหละประมาณนี้ อ๋อคือเหมือนกับว่าเรามีวิชาของเราอยู่แล้ว แล้วก็เราก็มั่นใจความรู้สึกของเราอยู่แล้ว แต่ว่าพอมันต้องมีปรับปรุงอะไรอ่ะมันยากมากที่มันจะแบบไอ้เชี่ยกูทำแบบนี้ก็ได้กูฟังคนนี้ก็ได้อันนี้ตรงนี้เป็นจุดยากของคนอีโก้สูงประมาณนี้ ใช่เอาจริงคือพี่บวกทำได้แต่บางทีไม่ได้อยากทำแล้วแบบเรื่องของกูแบบเดิมไปแหละไอ้สัตว์อันนี้เก่งกูว่าขี้เกียจทำแล้วก็แทนเมื่อก่อนเป็นโปรเพเยอร์ดอทแทนเป็นโปรเพเยอร์ดอทมาก่อน แต่ว่าแทนจะฟีลคล้ายไนท์ก็คือจะ slow learner แต่ว่าอีกแบบหนึ่งก็คือ ถ้าแทนไม่เอนจอยกราฟแม่งสตั๊กเลยแบบที่เกมมันไม่สนุกเลยว่ะเอ้ยกูไม่อยากเล่นแล้วอ่ะแบบไอ้ยังไม่เล่นเลยดีกว่า แล้วกราฟมันอยู่อย่างนั้นเลยแต่ถ้าเกิดมันชอบนะเชี่ยเกมนี้สนุกว่ะมันเล่นยาวเลย แล้วมันก็เก่งเร็วด้วยแต่ ทำได้ดีอาจจะทำได้ดีแต่ว่าไม่ได้เรียนรู้เร็วเท่าคนอื่น แต่ว่ามันต้องชอบก่อน ต้องมีจุดสปาร์กก่อนว่าเอ้ยกูชอบเกมนี้ว่ะแล้วกูจะเริ่มเรียนรู้ไม่งั้นแม่งก็แบบไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ยวันเดียวกูไปแล้วไฟมีมุมมองอยากจะเป็นโค้ชหรือว่าอยากจะเป็นคนคุมทีมเนี่ยไม่เคยคิดอยากจะจัด5คนนี้ไปทำไมถึงไม่มีไอเดียนี้หรือเคยมีไอเดียแต่รู้สึกว่าไอ้เชี่ยทีมนี้คุยยากไปไม่ได้หรือยังไงปัญหาอยู่ตรงไหนกับไอ้5คนนี้เพราะว่าทุกคนเล่นเกมเก่งหมดเลย ไปถึงในคอเย็นนะ นี่ไงไฟพี่บวงลุงจีแทนที่คาคูสเนี่ยคือจริงแล้วมันสามารถทำอะไรแบบนี้ได้ไหมไม่เคยมีไอเดียนี้เลยหรือว่าประมาณไหนมันถ้ามองแบบเรียลลิสติกมันไม่มีทางเป็นไปได้อยู่แล้วเพราะใช่การที่จะอยู่ในทีมเดียวกันได้เนี่ยต้องมีเป้าหมายเดียวกันหรือใกล้กันมากๆสมมุติว่ามีไนท์พี่กิฟแทนพี่บ่วงแล้วเล่นเกมอย่างเงี้ยคิดว่าเป้าหมายของแต่ละคนคืออะไรบางคนก็บอกแค่อยากเก่งขึ้นอยากเอาชนะบอกอยากไประดับโลกบางคนบอกว่ากูแค่อยากเก่งกว่าไอ้เหี้ยแทนมันจะได้ไม่เหยียดหยามกูไอ้พี่บ่วงก็อาจจะแบบกูจะได้เก่งกูจะได้มาเหยียดหยามน้องๆแต่ละคนเป้าหมายไม่เหมือนกันใช่แต่ถ้าในโลกของ e-sport เป้าหมายต้องใกล้กันก่อนเพราะว่าไม่งั้นมันจะมีบางคนขี้เกียจบางเวลาบางคนขี้เกียจบางคนขยันแล้วพอมันไม่เท่ากันมันจะเริ่มตีกันแล้วทีมจะอยู่ได้ไม่นานสุดท้ายมันก็จะบึ้มแล้วอันนี้เราย้อนกลับไปตอนที่โปรเพลเยอร์ไฟเข้ามาโลกสตรีมแล้วแต่ว่าตอนเนี้ยเราก็ยังอยากจะเป็นโปรเพลเยอร์อยู่คือเรายังอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของทีมแล้วก็เอาชนะแล้วตอนที่เราเริ่มฝึกเริ่มซ้อมเป็นสมาชิกของทีมเนี่ยแล้วไปเจอตัวเก่งๆเนี่ยพอเขาทำลายอีโก้เราเนี่ยมันเปลี่ยนความรู้สึกเราฟีลตอนนั้นมันเป็นยังไงว่าไอ้เชี่ยหรือว่ากูเป็นที่หนึ่งไม่ได้วะกูต้องแบบฉีกไปทางอื่นนะว่ากูไปเป็นโค้ชแทนหรือกูไปเป็นสตรีมเมอร์ธรรมดาแทนไอ้จุดจากที่ว่าความฝันอยากจะไปเป็นโปรเพลเยอร์มันหักลงตอนไหนความรู้สึกเป็นยังไงคือเอาจริงๆไอตอนที่เจอทีมที่1แล้วแพ้อย่างที่บอกผมเป็นคนเรียลลิสติกเนาะเวลาแพ้มันจะมาดูว่าเราแพ้เพราะอะไรมันจะมอง2อย่างก็คือ1มึงอ่อนกว่ามันไหมหรือ2มึงไม่ได้รู้เท่ามันถ้ามึงอ่อนกว่ามึงต้องไปฝึกเรื่องสกิลเพลย์เพิ่มถ้ามึงไม่ได้รู้เท่ามันก็แสดงว่ากัปตันดิฟกัปตันอาจจะสั่งแผนไม่ดีหรือดาไม่ดีหรืออย่างอื่นไม่ดีต้องแยกก่อนเวลามีปัญหาเนี่ยต้องรู้จริงๆว่าปัญหาคืออะไรไม่ใช่บอกว่าแพ้เพราะว่าไอ้ทีมเราอ่อนกว่าแค่นั้นใครก็พูดได้เพราะมึงแพ้ดิถูกไหมเวลาจะแก้ปัญหาต้องรู้เพนพอยต์แล้วก็แยกมันออกมาว่าตรงนี้เราทำอะไรได้บ้างตอนเลนเราแพ้เพราะอะไรเพราะว่ามึงทำผิดหรอถ้าเป็น human error ก็มึงก็ไปแก้เองแต่ว่าถ้าเกิดเราไม่รู้แล้วเราเล่นผิดแบบก็ต้องมานั่งแก้ทีละอย่างซึ่งผมจะเป็นคนมองอะไรอย่างนี้
ตอนที่แพ้ทีมที่1อะถ้าพูดตรงๆก็คือสกิลเพย์เริ่มสูสีแล้ว แต่ว่าแผนเขาดีกว่า และเขารู้เยอะกว่า แล้วเราประสบการณ์น้อยกว่าเลยสู้ไม่ค่อยได้ ก็เริ่มรู้แล้วว่าอาจจะต้องศึกษาต่อแล้วคือตอนนั้นมันยังอายุน้อยกันอยู่มันไม่มีโค้ชไม่มีอะไรอย่างนั้นต้องทำกันเองถูกไหม เล่นกันเอง แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ถอดใจ เพราะยังคิดว่าถ้าเล่นไปอะน่าจะสู้ได้ไม่งั้นหรือยังอยู่ในวงการต่อได้เก็ตใช่ไหมแต่ที่เริ่มหยุดเป็นโปรเพลเยอร์อะคือมันมีช่วงที่เหมือนเริ่มไปแข่งต่างประเทศ ตอนนั้นผมได้ไปแข่งที่สิงคโปร์กับทีมที่ผมสนิทมากไปแข่งทัวร์ AS มันคือทัวร์ของ AS PVP ได้ไปแข่งที่สิงคโปร์แล้วทุกคนในทีมตอนนั้นน่ะก็คือค่อนข้างสนิทมากแต่ว่าสุดท้ายอะหลังจากที่แพ้ไอ้ทัวร์นั้นแล้วใช่ไหมได้มีการเปลี่ยนเพลเยอร์นู่นนี่นั่นแล้วผมรู้สึกว่ามันไม่ได้สนิทเหมือนเดิมแล้วคือถ้าดูคนอื่นในวงการอะตอนนั้นก็แข่งมาประมาณ3-4-5 ปีแล้วก็แข่งมานานแล้วก็รู้สึกว่าถ้าเกิดจบทีมนี้ไปผมก็คิดว่าอาจจะไม่ได้อยากแข่งต่อแล้วอะมันไม่ได้มีคนที่สนิทใจหรือว่ามันมีคนที่แบบสกิลเพย์ดีเวอร์แล้วแบบอยากไปกับเราเหมือนเมื่อก่อนมันมีแค่คน2คนน่ะที่ยังดูอยากไปต่อแล้วคือตอนนั้นก็เลยแบบตัดสินใจก็สตรีมยาวไปเลยแล้วก็แข่งน้อยลง ทีมแยกย้ายไม่ได้เป็นจากตัวเราแต่หมายว่ามันไม่เจอทีมที่ดีเหมือนกับว่าคนที่มันชอบเล่นดนตรีแต่ว่าวงมันแตกไอ้เขาก็ไปแยกย้ายกันไปมีลูกมีเต้าไปเรียนหนังสืออะไรกันมันก็เลยแบบไม่ได้ต่อความฝัน แต่ว่าเราไม่ได้แบบว่าเป็นคนทิ้งไปอะไรประมาณนี้เอาฟีลถ้าเป็นตัวเลขนะตอนผมเริ่มแข่งผมอาจจะประมาณสัก65คะแนนถูกไหมแล้วตอนผมก่อนเลิกแข่งอะผมอาจจะเก่งขึ้นมาถึงประมาณ80แล้วแต่ว่า90อะคือโปรเพลเยอร์ระดับโลกเลยนะแบบในระดับท็อปเทียร์จริงๆแล้ว Dota 2อะแม่งมีคนโหดเยอะมากเพราะคนเล่นเยอะก็คือเราอะเก่งขึ้นมาแล้ว แต่มันอาจจะยังเก่งไม่พอสำหรับระดับโลก และเราจะต้อง sacrifice อีกเท่าไหร่กว่าเราจะไปถึงตรงนั้นเราต้องเลือกถูกไหมผมก็เลือกคิดว่าเราแข่งมานานขนาดเนี้ยแล้ว growth rate เรายังดีไม่พอที่จะไปตรงนั้นได้มันอาจจะเสียเวลาหรือเปล่าแล้วคือพอมาดูจริงๆอะวงการ e-sport มันไม่ได้สวยหรูขนาดนั้นมันมีความเครียดความกดดันตอนแข่งแบบการเมืองเบื้องหลังวงการดำมืดโอ้โหมันมีเยอะมากเอาตรงคือข้างหน้ามันดูดีข้างหน้ามันดูดีมากการแข่งเกมเนี่ยแต่จริงๆมันมีอะไรน่ากลัวกว่านั้นเยอะทั้งการรับความกดดันอันนี้ผมเป็นคนที่พูดได้ว่ารับความกดดันได้ค่อนข้างดีแล้วนะยังรู้สึกเครียดเลยบางทีถ้าแบบเป็นแบบคนอายุน้อยๆเพิ่งมาเจอแข่งเนี่ยแม่งมีเรื่องปวดหัวเยอะแล้วล่าสุดอันนี้ตัดมาเป็นฉากปัจจุบันแล้วล่าสุดเนี่ยถ้าใครได้ติดตามคุณไฟท์มิคาสะเนี่ยไปเป็นโค้ชทีมแข่ง MLBB Mobile Legend Bang Bang รีวิวหน่อยฮะหลังจากที่ได้โค้ชเวทีใหญ่ไปมีคนติดตามมากมายแล้วก็สุดท้ายไปถึงไหนอะไรยังไงรีวิวการเป็นโค้ชของทีม e-sport ครั้งนี้หน่อยก็ได้ไปเป็นโค้ชทีมวลีไทยทั้งที่ผมเพิ่งเล่น ML มาได้2 เดือนผมเล่น Mobile Legend ได้2 เดือนเริ่มพร้อมๆพี่บ่วงเลยใช่ป่ะน่าจะพอพี่บ่วงชวนใช่หรือใครชวนนั่นแหละผมเริ่มเล่น2 เดือนแล้วก็เรียกว่าไงตอนนั้นผมไปจีนผมมีงานเล่น TFT ใช่ไหมแล้วคือผมเหมือนขอพรกับวัดว่าเชี่ยเบื่อว่ะแบบอยากหาอะไรใหม่ๆทำเพราะว่าดอทช่วงนี้มันน่าเบื่อมันไม่ค่อยอัปเดตอะไรมันเอาคนไปทำเกมอื่นหมดเราก็ไม่มีคอนเทนต์มานานมากแล้วแบบเพราะผมสตรีมตั้งแต่ Twitch ย้ายไป Facebook แล้วก็มาอยู่ YouTube เนี่ยผมเล่นดอทมาตั้งแต่ก็คิดดูตั้งแต่กลับไทยมาก็ม.6 ยันตอนเนี้ยก็เป็นเวลาประมาณแบบ10 ปีอะ10 ปีบวกมันก็เริ่มเบื่อเพราะว่าผ่านมาแบบไม่รู้กี่ TI กี่ทัวร์กี่ภาคกี่เล่นแล้วเล่นมาเยอะมากแล้วตอนนี้ดอทมันอยู่ในช่วงเอื่อยๆมันก็เลยได้ลองมาเล่นโมบายผมเพิ่งเคยเล่นเกมมือถืออะไรอย่างนี้ครั้งแรกเลยเพราะว่าโมบายในมือถือแน่นอนมากDota 2แม่ง superior กว่าอยู่แล้วถูกไหมเกมแม่งดังกว่าเยอะเกมแม่งยากกว่าทุกอย่างยากกว่าแต่ว่าโมบายเนี่ยมันเพิ่งมาแล้วผมก็เพิ่งเล่นได้2 เดือนแล้วตอนนั้นผมมีไปภาควันหนึ่งมั้งแบบมีคนชวนไปดูแข่งอะไรอย่างเงี้ยผมก็บอกว่าทำไมไอ้นี่มันไม่ทำอย่างนี้วะทำไมมันดันคีปแล้วมันยังสู้อยู่แบบ4-5อะไรอย่างเงี้ยทำไมมันไม่คุยกันก่อนการสื่อสารมันไม่ดีเหรอวะผมก็บ่นไปในสตรีมแต่ว่าพอเรียกว่าอย่างนั้นนะคนก็ไม่เห็นเหมือนมีเจ้าของทีมอื่นไม่เห็นแล้วบอกว่าเอ้ยไอ้นี่มีแววเฮ้ยแต่ว่าตอนนั้นน่ะตอนนั้นยังไม่ได้ไปจีนนะแล้วพอไปจีนเสร็จผมขอพรกับวัดว่าอยากหาอะไรใหม่ๆทำอยากมี opportunity แบบอยาก explore อะไรใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยถ้ามีอะไรใหม่ๆแล้วดูน่าสนใจเดี๋ยวกูทำเลยผมคิดในใจอย่างนี้แล้วพอกลับจีนมาสตรีม1 วันเจ้าของทีมก็ทักมาแล้วผมก็แบบเชี่ยจะบอกนะว่าเขาจะชวนกูไปเป็นโค้ชอะเชี่ยเพราะว่าแล้วเขาก็ชวนผมไปเป็นโค้ชทีมเขาติด MSL ก็คือติดแบบเหมือนลีกสูงสุดของไทยที่เพิ่งมาเนี่ยแต่กูเพิ่งเล่นได้2 เดือนนะคือ
สกิลฮีโร่ยังรู้ไม่ครบอะไรอย่างเงี้ยแล้วดูแข่งมานิดหน่อยเขาถามว่าสนใจไหม อืมเพราะเขาคิดว่าประสบการณ์ที่เคยเล่นโมบ้ามาเนี่ย สามารถช่วยเราได้ อะ อา ไรพวกนี้ เขาโอเค ผมก็ตอบตกลงเลย เชี่ย ใช้เวลา อื คิด ม ประมาณ 5 นาที จากที่ฟังเขาถามว่าสนใจมาทำไหม เออ เพราะว่าคิดในใจ อืม ว่า ถ้ามีโอกาสอยากทำ และ อื คิด ม ว่าทำได้ อืม มันไม่ใช่แบบ กูบงกับวัดไว้ แล้วกูต้องท อา ำ ผมปๆ ๆ ระเมินก่อนว่า ในสกิลเพลย์ของผม และการมองเกมอะสามารถทำได้ไหม ผมมองว่า ทำได้ พัฒนาอย่างอื่นได้ แล้วพอรับไป ก็โอเคเข้าทีมใช่ไหม อืม มีเวลา 2 เดือน 2 เดือนก่อนลีกเริ่ม โอ้โฮ มันน้อยมากเลยนะ ในมุมของการเป็นโคชอะ ไม่ 2 เดือนด้วย 1 เดือนครึ่ง 1 เดือนครึ่ง 1 เดือน 15 วัน ประมาณ 40 ไม่ถึง 45 40 วัน เหมือนทดลองงานอะ เอ ก็ อ ใช่ แล้วช่วงนั้นปกติผมสตรีมใช่ไหม ปกติผมเป็นคนเล่นเกม ผมสตรีมเกือบทุกวัน อืม ผมหายไปเลย 40 วัน แทบไม่ อืม สตรีม แทบไม่อะไรเลย แต่คือโพสต์ประกาศในเพจไว้ว่า ช่วงนี้จะสตรีมน้อยหน่อยนะครับ อืม ก็ๆ คือ routine ผมตื่นมา 11 โมง เที่ยง อื เริ่มซ้อ ม มบ่ายโมงยัน 5 ทุ่ม อืม ทุกวัน เกือบ 40 วันอะ นั่งดู replay นั่งดูน้อง ๆ แข่ง พยายามปรับความคิด ปรับวิธีเล่น อะไรอย่างเงี้ย โดยที่พยายามเรียนรู้ไปด้วย อืม ซึ่งอันเนี้ยคือการคุยกับทีมเขาว่า ผมอาจจะยังไม่รู้ทุกเรื่องนะ ก็คือกูเพิ่งเล่น 2 เดือนอะ อืม เราจะเรียนรู้ไปด้วยกันได้ใช่ไหม อะไร อืม อย่างเงี้ย อา ๆ เขาบอกได้ไม่มีปัญหา เขาใจดีมาก อืม ทีมวลีไทย ก็ค่อนข้าง flexible ก็ทำมาได้ แล้วพอลีกเริ่มเนี่ย ตอนลีกเริ่มไป 2 วีกแรก สกอร์ 3-0 หัวตารางเลย แล้วคือผมเป็นโคชที่ทุกคนรู้ว่าเป็นหน้าใหม่ใช่ไหม แบบมาจาก DOT แล้วบอก เหี้ย โคชแม่งโหดสัตว์เลยว่ะ 3-0 ไอ้เหี้ย เข้ารอบ Play-off แน่นอนครับผม เชี่ย ไอ้เชี่ย สุดท้ายจบสกอร์ 3-6 อู้ สุดท้ายไม่ได้ไป Play-off ได้ที่ 7 ที่ 6 ได้ไป Play-off เชี่ย อืม แล้วไอ้เหี้ย 6 คะแนนทีหลังมันมาจากไหนวะ จาก 30 ด้วยเป็น 36 นี่มันยังไงวะ มันเกิดอะไรขึ้น มีคนแบบเมาเหล้าเหรอ? ไม่ใช่ เอาจริง มันมีปัญหาค่อนข้างเยอะ มันมีปัญหาค่อนข้างเยอะ แบบทั้งแบบเกมเพลย์ แล้วก็ทั้งในและนอกเกม เรียกว่าปัญหาเยอะมาก ต้องมานั่งเคลียร์ปัญหาแบบนู่นนี่นั่น จริง ๆ ปัญหามันมีตั้งแต่ก่อนเริ่มแบบวีกแรก ๆ แล้ว อืม แต่ว่าเหมือนพยายามแบบผลัดปัญหาให้มันผ่านไปได้ก่อนในวีกแรก เพราะวีกแรกแต้มมันสำคัญ เพราะว่าในไทยแทบไม่มีลีกอย่างงี้เลยถูกไหม อืม ถ้าเกิดโกยแต้มมาได้ก่อนแรก ๆ อะ มันจะได้เปรียบ คนอื่นจะกดดันถูกไหม อืม ถ้าเรามี อืม 3 แต้มก่อน ไอ้เหี้ย กูชิลแล้ว คนอื่นแม่งอะต้องกดดัน แม่งต้องมาสู้ทีมกู อืม แต่ว่ากลายเป็น อืม หลังจากวีกนั้นน่ะ ก็คือทุกทีมแม่งก็ศึกษาแผนทีมเรา แล้วแม่งมีแบบ คือแต่ละวีกแม่งมีอิเวนต์ตลอด อิเวนต์ทั้งในและนอกเกมนะ แบบบางทีคนนั้นเปลี่ยน player นู่นนี่นั่นหมด อืม เปลี่ยน line up นู่นนี่นั่นหมด แล้วก็แพตช์เปลี่ยน แล้วเขาก็เปลี่ยนคน mid season อะไรอย่างเงี้ย อืม โดยที่ทีมเราอะยังแก้ปัญหาไม่เสร็จ อื พอ ม เป็นภาพนั้นแล้วอะ พอทีมเรายังแก้ปัญหาไม่เสร็จ แล้วทุกทีมมันเก่งขึ้นเรื่อย ๆ อะ แล้วมันก็มีสะดุดบ้าง บางทีจะชนะแล้วก็ไปแพ้เองมั่ง แบบ human error เองมั่ง อืม มันก็เลยรวม ๆ กัน สุดท้ายก็ไม่ได้ไป Play-off มีหลากหลายปัจจัย อืม ไม่ได้เป็นแค่ เยอะมาก ตัวเรา เยอะมาก ก็คือในตัวของทีมด้วย อะไรอย่างงี้ด้วย ซึ่งเราก็แบบใหม่มากอะ มันไม่ได้แบบอยู่กันมา นานอะ ใช่ไหมล่ะ มันก็ยังไม่ได้แก้ปัญหาได้ทุกอย่าง อันนี้ไม่ได้แบบโทษคนอื่นหรือโทษอะไรนะ อา ๆ ถ้ามันแพ้ที่ ผมเป็นโคชใช่ไหม ผมรับผิดชอบ อันนี้โคช อันนั้นมันรวม Analyst ด้วย ผมรับผิดชอบเกือบทุกอย่างเลย ก็คือการเล่น การดราฟต์ การนู่นการนี่ ผมรู้ว่าเกมไหนมันดราฟต์แพ้ เกมไหนมันดราฟต์ชนะ ถ้าเกมไหนดราฟต์แพ้ ผมก็พูดเลยขอโทษ ไอ้เหี้ย เกมนี้ดราฟต์แพ้ว่ะ ก็ยอมรับ มันทำให้เล่นยากถูกไหม อื อืม ม มันก็ต้องยอมรับตรง แต่ถ้าเกมไหนดราฟต์ชนะ มันก็คือดราฟต์ชนะ แต่ว่าถ้าเกิดแพ้มันอาจจะเป็นที่การเล่นเองถูกไหม อืม อืม ซึ่งถ้ามองตรง ๆ ก็คือคุยในทีมอะมันคุยกันตรงอยู่แล้วว่า เฮ้ย เกมนี้ดราฟต์ชนะแต่เราแพ้ว่ะ มันทำไมวะ ต้องมานั่งดูวิธีแก้ปัญหาหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย ก็มองแบบ realistic ก็คือต้องรู้ปัญหาที่แท้จริงก่อนว่ามันคืออะไร แต่ว่าถ้า อืม ถ้าถามให้พูดตรงเนี้ยมันอาจจะค่อนข้างยาว ก็มองไว้ อา ตรงนั้น ก็จบที่ 3-6 ไม่ได้ไป Play-off แล้วก็ อืม สุดท้ายผมก็ตัดสินใจออกทีมมาเอง เขาไม่ได้เตะ รู้สึกตัดสินใจออกทีมมาเอง เพราะคิดว่า เป้าหมายหรือว่า mentality ในหัวในทีมอะอาจจะไม่เท่ากัน อื อืม ม โอเค เข้าใจแล้ว เราเห็นปัญหาตรงนี้ มันมีตื้นลึกหนาบางเยอะ เพราะว่าเอาจริงสกิลเพลย์น้อง ๆ ในทีมอะคือดีมาก มันดีมาก ไม่งั้นเขาไม่ผ่านเข้ารอบคัดมาได้ เขาผ่านเข้ารอบคัดมาในลีกไม่ได้ถูกเชิญนะ อืม ก็คือสู้แบบมา 1,000 กว่าทีม แล้วเป็นท็อป 2 เลยได้มาเล่นในลีกใหญ่ ก็คือทุกคนมีสกิลเพลย์อยู่แล้ว แต่ว่าต้องปรับพวก macro อะไรพวกเนี้ย ก็ที่ผมออกก็อาจจะครึ่งหนึ่งเป็นเหมือนแสดงความรับผิดชอบว่า โอเค กูทำมึง 3-0 แต่แรก แต่ว่าไอ้เหี้ยพามึงเข้า Play-off ไม่ได้ ก็รับผิดชอบไปครึ่งหนึ่ง โอ้ แต่อีกครึ่งโอเค หนึ่งก็คือ นั่นแหละ พูดตรง ๆ ว่า ถ้าเกิดความคิดอะไรในหัวไม่ตรงกัน หรือว่าเป้าหมายไม่ตรงกัน มันจะอยู่กันยาก mentality มันไม่ตรงกันก็เลยไม่ได้อยู่ต่อ อันนี้เป็นประสบการณ์ครั้งแรกของไฟร์ทในการเป็น professional coach ด้วยไหม? หรือว่าเคย ใช่ ถ้าใช่แล้วนี่ครั้งแรกนะ ใช่ เชี่ เพราะ ย ว่า แล้ว เอาตรงเมื่อก่อนน่ะแข่งอะ คือรู้ว่าโคชทำงานยังไง แล้วเคย อา เห็นแบบพวกนักแข่งระดับโลก แล้วมีโคชอยู่ ก็เคยฟัง เคยนู่นเคยนี่ รู้ว่า
ต้องพยายามปรับอารมณ์คนในทีมยังไงให้ต้องคุยยังไงให้มันโอเคอะไรพวกเนี้ยก็คือไม่เคยทำเอง อืม ไม่เคยทำเอง แต่ว่าเคยเห็นมาก่อนแล้วเคยเจอโค้ดดีๆมาเยอะโค้ดเหี้ยๆก็เยอะ อืม ก็พยายามปรับให้มันเป็นของตัวเองแล้วตอนนี้เราแม้จะถอนตัวออกมาเป็นการลองงานครั้งแรกในฐานะโค้ชเนี่ยแล้วความรู้สึกคืออยากไปต่อในเส้นทางตรงนี้เส้นทางของการเป็นโค้ชทีม e-sport เนี่ยในมุมของความรู้สึกเรารู้สึกว่าไอ้เชี่ยกูอยากทำให้ดีกว่านี้ว่ะหรือว่าแบบไอ้เชี่ยแม่งปัญหาแม่งเยอะเว้ยในมุมเราตรงนี้มองเรื่องแพชชั่นยังไงแล้วเรามองเรื่องอนาคตยังไงว่าไอ้เหี้ยตรงนี้มันมีตังค์ไหมการที่มึงมาเป็นโค้ชทีม e-sport เนี่ยมันได้ตังค์ไหมอนาคตมันมีไหมสองส่วน เอาตรงๆนะโค้ชทีมอันเนี้ยได้เงินน้อยมากถ้าเทียบกับที่ผมสตรีมปกติ แล้วผมก็รู้อยู่แล้วด้วยตั้งแต่รับงานโค้ชอันนี้ แต่ผมก็ยังเลือกที่จะรับ เพราะว่าผมอยากอย่างที่พูดผมอยาก explore อะไรใหม่ๆถูกไหมแล้วผมก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงินขนาดนั้น แต่ว่าผมก็ต้องทำงานทุกเดือนถูกไหมเพื่อให้ได้เงินอยู่ไปเรื่อยๆถึงแล้วผมมีแบบมีแมวมีแฟนอะไรอย่างเงี้ยผมก็ต้องดูแล ก็เรื่องเงินได้น้อย แต่ผมไม่ได้ซีผมอยากทำโค้ชแล้วก็ผมเห็นวงการโมบายมันดูน่าสนใจ เพราะว่าปกติคนเขาเล่นอีกเกมถูกไหมคนเขาเล่นอีกเกมเยอะเพราะว่ามันครองตลาดในประเทศไทยไปแล้ว คนที่เล่นโมบายมันดูไม่ได้เยอะแล้วโค้ชมันก็ดูไม่เยอะ ผมก็เลยแบบว่าอยากทำเพราะว่าถ้าเกิดคิดว่ามันผลักดันวงการไปได้เนี่ยผมเป็นคนที่ค่อนข้างใช้คำว่าอะไร nationalist พอสมควรเพราะว่าตอนอยู่วงการดอทเวลามีทีมชาติมีอะไรหรือเอาง่ายคือแบบเพื่อชาติถ้าพูดแบบภาษาบ้านๆ เพื่อชาตินะ คือมันฟีลแบบมันดูเบียวๆหน่อยแต่ว่าเป็นคนที่ enjoy กับการดูแบบเชียร์ทีมชาติไทยอะไรอย่างเงี้ยเวลาแข่งดอทก็เป็นฟีลนั้นก็นี้ก็เป้าหมายก็คล้ายๆกัน อยากให้วงการโมบายในไทยมันไปได้ไกลกว่านี้ ก็ดูว่าตัวเองอยากทำอะไรได้บ้าง ก็คือตอนนี้ คิดว่า ล่าสุดนี้ไฟท์มาเหมือนกับพยายามมาเซตอัพทีมใหม่แล้วที่ผมเห็นคร่าวๆจริงไหม ไม่เชิงเซตอัพทีมใหม่ช่วงนี้ก็เทสทีมอยู่ ยังไม่รู้ว่าจะได้ไปอยู่ทีมไหนหรือว่าเอาจริงก็ยังเป็นช่วงตัดสินใจอยู่ว่าอยากทำโค้ชต่อไหมหรืออยากสตรีมต่อ เพราะว่ามันมีเรื่องปวดหัวอย่างที่พี่บิ๊กบอกถูกไหมแต่ว่าถ้าเกิดผมไม่มาทำตรงเนี้ย ผมก็เหมือนนั่งให้คนอื่นมานั่งปวดหัวเรื่องอันนี้แทน แล้วถ้าเป็นผมที่มีประสบการณ์เรื่องโมบ้าหรือว่าการโค้ดมาอย่างเงี้ยผมทำเองอาจจะดีกว่าหรือเปล่าดีกว่าไปโยนปัญหาให้คนอื่นไม่งั้นเดี๋ยววงการมันพัฒนาช้าหรืออะไรอย่างเงี้ยผมมองเป็นอย่างนั้นนะซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะถูกต้องหรือเปล่า แต่ก็อยากให้มันออกมาดีขึ้น แสดงว่าตอนนี้ถ้าให้ผมเดาคือมิคาสะอยู่ในทางสองแพร่งว่าไอเช่เราก็ยังต้องสตรีมอยู่ว่ะแต่ว่าไอทางเนี้ยแม้มันจะไม่ได้เงินเยอะ แต่ว่ามันก็น่าท้าทายน่าลองดูมันก็เป็นออปชั่นใหม่ๆก็ลองดูว่ามันจะแบบเซตทีมได้ไหมหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันจะมอบทีมอะไรที่ดีมาให้ก็ต้องรอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งถูกไหมผมเดาถูกไหมประมาณนี้ไม่แต่คือถ้าพูดตรงๆผมไม่ได้อยากแบบไปเป็นโค้ชทีมที่อยู่ในลีกสูงสุดขนาดนั้นนะบางทีอาจจะอยากแบบเหมือนแบบมีเด็กๆที่มีไฟอายุประมาณ16 17 18อะไรอย่างเงี้ยแบบอยู่กัน5คนถ้าเขาตั้งใจกันจริงๆเขาแบบมีเป้าหมายกันจริงๆชัดเจนแล้วแบบไม่ได้มีปัญหาเยอะผมเลือกที่จะโค้ชเด็กๆพวกนั้นมากกว่าทีมที่อยู่แบบลีกสูงสุดดีกว่าอีกเพราะว่าโค้ชทีมที่อยู่ลีกสูงสุดมันไม่ได้เงินเยอะขนาดนั้นสำหรับผมแต่ว่าถ้าทำผมก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆถูกไหมเพราะว่าได้อยู่กับคนเก่งแต่ถ้าได้อยู่กับน้องๆมันก็จะเป็นอีกฟีลนึงคือเหมือนมาปั้นเด็กแล้วก็ปั้น mindset ให้คนที่ยังอายุไม่เยอะอาจจะได้รู้ว่าในอนาคตเราจะต้องเจออะไรบ้างจะได้รับมือถูกดีกว่าปล่อยเขาไปเจออะไรแปลกๆเองในอนาคตแล้วในเรื่องของเงินทุนสนับสนุนซัพพอร์ตล่ะเพราะว่าผมเคยคุยกับคุณอู๋ Tales Runner เคยเชิญมาออกเป็นแขกที่นี่ครั้งหนึ่งแล้วคุณอู๋ก็เป็นคนหนึ่งที่มีประสบการณ์ในการทำทีม e-sport แล้วแกบอกว่าแกมีความฝันเยอะแพชชั่นแกแรงมากแต่ว่าตอนนี้แกหยุดไปแล้วเพราะว่ามันใช้เงินเยอะมากเลยแล้วมันไม่คุ้มเสียกับรายได้ที่มันกลับมาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอุตสาหกรรมหรือผลตอบแทนในแวดวงคนไทยตอนเนี้ยแล้วในมุมของเรามองเรื่องนี้ยังไงเรื่องผลตอบแทนหรือว่าการเลี้ยงทีมเลี้ยงเด็กอะไรเงี้ยเราต้องมองถึงขนาดนั้นไหมในมุมโค้ชผมมองว่าการทำทีมมีสปอร์ตในยุคนี้ค่อนข้างผลาญเงินมากๆคนที่ทำเนี่ยไม่ต้องใจรักจริงๆผมว่านับหัวได้เลยว่าทีมมีสปอร์ตกี่ทีมที่แม่งจะกำไรเนี่ยน้อยมากคนที่ทำเนี่ยต้องรักจริงๆแล้วก็ต้องแบบเห็นหนทางในอนาคตค่อนข้างชัดเจนไม่งั้นทำได้ครึ่งปีนึงเดี๋ยวก็ต้องยุบแล้วเพราะว่ามันต้องใช้เงินค่อนข้างเยอะแล้วก็เม็ดเงินที่หวังว่าจะได้เนี่ยมันต้องชัดเจนถ้าเกิดไม่เห็นเม็ดเงินในอนาคตและอยากทำต่อมันก็คือการผ่านเงินเรื่อยๆถูกไหมก็คือคุณต้องรวยจริงถึงจะทำอย่างนั้นได้ซึ่งถ้าสำหรับผมผมมีแพลวพิมพ์ครับแพลวพิมพ์เลี้ยงผมถ้าเกิดตอนนี้สตรีมก็มีแพลวพิมพ์ครับผม
ตอนนี้เป็นคนขับรถให้ เออ เรียกว่าซอแพร ใช่ครับ อ่ ก็ถ้าผมมีปัญ า หาเดี๋ยวผมขับรถให้ซอแพรแล้วก็เดี๋ยวซอแพรเอาเงินโปรยใส่แล้วบอกนี่ตังค์ของแกเอาไปซะ เชี่ยโอ้โหชานะก็โอเค ตรงนี้เป็นส่วนสนับสนุนเขาเข้าใจแล้วในมุมของโค้ชหรือว่าเจ้าของทีมเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่ามันต้องใช้เงินเยอะแล้ว โอกาสในการทำเงินมันก็ยังไม่ได้แบบว่าไอ้เชี่ยสนับสนุนเพียงพอให้เหมือนกับว่ามีเหมือนกับทีมกีฬาเงี้ยกีฬามันมีทีมเยอะได้มีหลากหลายรูปแบบเงินมันหมุนไงแต่ว่าเรากำลังจะบอกว่าโลกอีสปอร์ตมันยังไม่ได้ใหญ่ขนาดกีฬาขนาดนั้นไหมหรือว่ายังไง ถ้าเกิดเราเทียบกับ โลก อุตสาหกรรมกีฬา อืมโลกอีสปอร์ตกับกีฬาเนี่ย ถ้าถามว่าฟิลมันคล้ายกันไหมมันคล้ายกันเพราะว่าไอเกมมันอยู่ได้ทุกที่ทั่วโลกถูกไหม อืม แต่ว่าถ้าพูดตรงๆตลาดของมันพอมันแบบมันเป็นเกมเกมมันมีได้เยอะมากแบบมากๆ กีฬาเรายังจำแนกอยู่เลยบอลบาสนู่นนี่นั่น แล้วเราก็แบ่งเซกชันของมันได้ชัดเจนใช่ไหม อ่า พอเป็นเกมเกมแมันเยอะขี้เหี้ย อืม พอแม่งเยอะมาก ส่วนแบ่งแม่งก็เยอะตาม อ๋อ ทำให้อีโคซิสเต็มที่จะซัสเตนหรือว่าทำให้คนอยู่ได้ในระบบนิเวศนั้นอืม มันต้องเลือกดี อืม ๆ ไม่ใช่ทุกอีโคซิสเต็มหรือทุกระบบนิเวศที่เราจะอยู่ได้ เข้าใจ ขนาดเกมดอทที่เงินรางวัลเคยเยอะที่สุดในโลกอันดับ 1 ตอนเนี้ย อืม คือทีมแบบระดับ Tier 2 มันจะมี Tier 1 คือสูงสุดถูกไหม อืม Tier 2 คือรองลงมา Tier 3 คือแบบเหมือนมือสมัครเล่นเริ่มหัดเนี่ย ตอนเนี้ย Tier 2 ยังแทบอยู่ไม่ได้เลย อยู่ได้แค่ Tier 1 นั่นขนาดเกมที่อดีตเงินรางวัลเยอะที่สุดในโลกนะ อืม เพราะฉะนั้นต้องดูระบบนิเวศดีๆว่าในระยะยาวมันจะอยู่ได้ไหมถ้าเกิดกระแสมันมาแรงก็น่าสนน่าลงไปเล่น แต่ว่าเกมมันมีสิทธิ์ตาย แล้วระบบนิเวศมันไม่ได้ยั่งยืนทุกเกม หาได้น้อยมากที่แบบมันจะทำได้ดีๆเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกลงไปเล่นในสังเวียนหรือในระบบนิเวศนั้นดีๆว่าจะลงไปเล่นในไหนหรืออะไรยังไง ไอ้นี้น่าสนใจมากนะ เพราะว่าหลายคนอาจจะเข้าใจว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยโอ้โลกของการแข่งเกมมันแบบว่ามันมาขาขึ้นในที่ผ่านมา10 ปีแล้วนึกว่าแบบมันจะขึ้นแรงแล้วไปแซงกีฬาแต่ไม่ใช่นะ ตอนนี้มันมาเหมือนจุด ไม่ใช่เลยโอ้โห พลุแตกปลายนะ ตอนนี้คือแบบว่าเริ่มกระจัดกระจายซ่านเซนกันไปหมดใช่ไหมหรือยังไงพี่วง คือถ้าจะให้พูดตรงๆเกมแม่งเป็นเหมือน1 ใน 10หรือ1 ใน 100ของกีฬาด้วยซ้ำนะ ยังน้อย ถ้าพู มา ด ก ในเชิงของเม็ดเงินมันน้อยกว่ามากเมื่อเทียบกัน คือปัญหาของวงการเกมเนี่ยไม่งมีอยู่อย่างหนึ่งคืออะไรรู้ป่ะ คือถ้ามึงจะเป็นนักแข่งเกมมึงเป็นสตรีมเมอร์รวยกว่า มันไม่เหมือนนักกีฬาไง คือนักกีฬามึงไปเป็นนักกีฬาฟุตบอลมึงไม่มีทางเลือก มึงก็ต้องไปเล่นกีฬานึกออกใช่ปะ อืม แต่ว่าในวงการเกมเม็ดเงินมันไม่ได้อยู่ที่นักกีฬา อืม เม็ดเงินมันไม่ได้อยู่ที่การแข่งขันเท่าไหร่ แต่ว่าเม็ดเงินมันอยู่ที่สตรีมเมอร์แล้วก็ค่ายเกม พอมันเป็น2อย่างที่มันเป็นวงการการแข่งขันเหมือนกัน แต่ว่าเม็ดเงินมันอยู่คนละที่มันก็เหมือนว่าคนมันก็ไปตามเงินส่วนใหญ่ ต้องใช้คำว่าต้องอยู่ top of the pyramid ถ้าแข่งก็ต้อง ใช่ อยู่ top 1% หรือ 0.5% มันจะมีแค่ส่วนน้อยมากๆ ที่เอาชีวิตรอดออกมาได้ คนจะโดน เชี่ย trap แบบว่าไอ้เชี่ยคุณเป็นนักแข่งเกม เด็กอายุ 12 14ไอ้เชี่ยอยากเป็นนักแข่งเกมพี่ผมจะเล่น RV เก่ง แล้วผมแบบคิดแค่นั้นแล้วบอกกูจะเป็นนักแข่งเกม โดยที่ไม่ประเมินตัวเองว่า จะเก่งได้ในระดับไหน เพราะว่าคิดง่ายๆถูกไหมว่ากูอยากเป็นนักแข่งเกมคิดว่ากูเก่งแล้ว แต่คุณรู้จริงๆหรือเปล่าว่าคุณอยู่ในระดับไหนเหมือนที่ผมบอกคุณอาจจะอยู่ในระดับ40คะแนน เพราะว่าเพื่อนๆคุณอยู่30แล้วคุณแบบไอ้เหี้ยไม่มีใครสู้คุณได้เลยถูกไหมพอไปเจอโลกแห่งความจริงคุณสู้คนอื่นไม่ได้แล้วคุณลงทุนลงแรงกับเกมไปแล้วทำยังไงสิ่งที่ต้องผมเลยบอกว่าสิ่งที่ต้องรู้ก่อนตอนแรกคือต้องประเมินตัวเองให้ถูก แล้วต้องเป็นคนที่เรียลลิสติกต้องมองโลกแห่งความเป็นจริงว่า ถ้าสู้ได้ก็สู้ได้ ถ้าสู้ไม่ได้ก็ต้องรู้ตัวเอง ไม่ใช่ฝืนทำอะไรที่มันเกินตัวเอง อันนี้เป็นคำแนะนำที่ผมอยากจะให้มิคาสะและพี่บวงเนี่ยแนะนำไกด์เผื่อผู้ชมทางบ้านทั้งในมุมของผู้ปกครองที่มีลูกเนี่ยกำลังเสพติดเกมไม่ว่าจะเป็นโลบอกหรือเชียอะไรก็ตาม แล้วก็ในมุมของตัวเด็กเองด้วยว่ามันก็มีหลายคนที่มันอยากจะจ้ำเข้ามาในโลกของอุตสาหกรรมเกมในฐานะของแบบโปรเพลเยอร์ทั้งในมุมของผู้ปกครองที่กำลังมองดูลูกแล้วไม่เข้าใจเลยแต่เห็นลูกกำลังเมามันกับการเสพติดเกมมากแล้วลูกก็ดูมีแพชชั่นดูมีความสนใจอะไรอย่างเงี้ยเราจะตัดสินใจหรือให้คำแนะนำเด็กรุ่นใหม่หรือผู้ปกครองยังไงที่เขาอาจจะไม่เข้าใจสถานการณ์อุตสาหกรรมแบบเราว่าแบบอย่างเช่นในตัวเด็กเองว่าแบบกูเหมาะจะไปทำเป็นอาชีพไหมเนี่ยกูเก่งขนาดนั้นไหมแล้วในตัวผู้ปกครองเราควรจะให้โอกาสเด็กหรือว่าจะสอนเขายังไงเพราะว่ามันไม่ได้สวยหรูเหมือนกับที่เราอาจจะเข้าใจผ่านการเราดูสื่อตรงเนี้ยฝากคนทางบ้านฝากน้องๆฝากผู้ปกครองหน่อยคือถ้าในมุมนี้จริงๆมันแนะนำยากเหมือนกันนะ
ราะว่าอาจจะต้องบอกว่ามันมีแค่ไม่กี่เกมด้วยซ้ำอย่างที่ไฟท์บอกอ่ะ อืม มันมีแค่หยิบมืออะที่ถ้าเข้าไปในวงการการแข่งแล้วมันยังพออยู่ได้อ่ะแบบเป็น อืม เทียร์ 2ก็ยังพออยู่ได้มีน้อยมาก ไม่รู้จะให้คำแนะนำยังไงเลยนอกจากแบบว่า ถ้าสมมุติคุณเป็นพ่อแม่อาจจะต้องใจร้ายนิดนึงแล้วก็บอกกับลูกตรงๆว่ามึงไปทำอย่างอื่นเถอะ จริงเหรอ ผมคิดคำในหัวพี่บวงอยู่ตอนนี้ มันโอกาสมันน้อยมาก คือเรียกว่าแม่ง 0.1% นี่ยังไม่ถึงเลยมั้ง กับคนที่แม่งจะแบบว่าประสบความสำเร็จได้ อันนี้คือพูดถึงในไทยนะ เพราะว่าถ้าจะพูดตามตรงคือในไทยเนี่ย มันไม่มีใครที่มันจะมาพร้อมดันมึงอ่ะ เอาง่ายๆว่าวงการกีฬาไอ้เชี่ยในไทยแม่งยังโกงกินกันอยู่เลยอะคนที่แม่งได้แชมป์มา แม่งยังแบบว่าโกงเงินกันอยู่เลย เดี๋ยว แล้วแบบไอ้เชี่ยวงการการเงินนี่มึงไม่ต้องคิดเลยอ่ะไม่ ปัญ ใช่ หา การเงินการวงการเกม มันเป็นปัญหาที่วงการอีสปอร์ตหรือมันเป็นปัญหาที่ประเทศไทยคือ ถ้าเกิดว่าเป็นเมืองนอกอ่ะผู้ปกครองเมืองนอกสมมติว่าลูกกูอยู่จีนกูเป็นคนฮ่องกงสิงคโปร์เงี้ยถ้าลูกกูอยากเป็นแบบโปรเพลเยอร์เนี่ยมันมีอนาคตเหรออย่างนั้นเขาดันได้แต่ว่าพอมึงมาเป็นประเทศไทยมึงก็ไม่สนับสนุนมันเป็นเพราะปัญหาประเทศไทยเหรอหรือยังไง กูว่ามันทั้งสองอย่าง คือ อืม คือมึงอยู่สิงคโปร์มึงอยู่จีนอ่ะ มึงจะเป็นโปรเพลเยอร์ มันก็ยากแล้วอ่ะ แต่พอมึงมาอยู่ไทยก็เลยเรียกว่ามันเป็นไปไม่ได้เลย นึกออกใช่ไหมเออ เอาง่ายเหมือนอีโคซิสเต็มเขาดีกว่าถูกไหม อ่า อืม ใช้คำประมาณนั้น ว่าแบบเขาพร้อมกว่าเรา พอของเราแม่งเลยเหมือนใช้ชีวิตแบบฮาร์ดโหมดแบบการจะมันเริ่มแข่งเกมอะไรอย่างเงี้ย ต้องผ่านด่านแบบครอบครัวต้องผ่านด่านฝีมือเพราะว่าการที่คุณจะเป็นนักแข่งได้คุณต้องมีหลายอย่างถูกไหม อืม หนึ่งที่บ้านอาจจะต้องพร้อม พอสมควรถ้าที่บ้านได้พร้อมเขาต้องแบบยอม sacrifice หรือว่ายอมเสียสละอะไรหลายอย่าง อืม เพื่อให้คุณได้ไปแข่งถูกไหมถ้าบ้านตัวเองจนลำบากแน่นอน อืม อย่างที่สองฝีมือต้องมี และต้องรู้ด้วยว่าฝีมือตัวเองจริงอยู่ในระดับไหน ถ้าเก่งพอจริงไประดับโลกได้ แล้วคนสนับสนุนมันก็จะไปได้ แต่ว่าก็มีหลายคนที่คิดว่าไอ้เหี้ยกูแม่งไประดับโลกได้ว่ะแต่ไม่ได้เก่งจริง อ่ะ ๆ แล้วที่บ้านแล้วดูคอนดิชันแรกที่บ้านอาจจะจนหรือรวยก็ได้ถูกไหม อืม ถ้าที่บ้านเสือกจน แล้วมาทุ่มทุกอย่างให้ทั้งที่ลูกไม่ได้เก่งจริง ไม่ได้ไประดับโลก ชิบหายเลยเพราะว่าได้เงินไม่เยอะอาจจะต้องไปทำอาชีพอื่นในอนาคตถูกไหม อืม แต่ว่าถ้าเกิดที่บ้านรวยเนี่ยก็ไม่เป็นไรลูกเอาใหม่ เพราะฉะนั้นถ้าที่บ้านรวยหรือจนเนี่ยก็คือตัวเลือกแรกแล้ว ตัวเลือกที่สองคือเก่งจริงไหมหรือไม่จริง อย่างที่สามคือคุณเป็นคนยังไง พร้อมพัฒนาตัวเองหรือเปล่า พร้อมที่จะเก่งกว่าเดิมหรือเปล่าคือผมเคยพูดว่าคุณอะสามารถอีโก้ได้ถ้าเก่งจริงๆเพอถ้าตัวเองเก่งไม่จริงจะอีโก้อะไรขนาดไหนมันก็จะอยู่ที่เดิม แต่ถ้าเก่งจริงๆอะมันจะถีบตัวเองขึ้นมาได้ แล้วมันจะมีโอกาสที่จะเก่งขึ้นไปอยู่ในจุดที่ประสบความสำเร็จได้ อืม ถ้าอีโก้และกากก็ชิบหายเลย ก็จะเหมือนบ้านจนด้วย คือเอาง่ายทุกอย่างมันจะรวมกัน3ข้อนี้ ผมมองหลักๆแค่3ข้อนี้ อย่างที่4เป็นสิ่งที่เราคอนโทรลไม่ได้ก็คือแบบ อาจจะสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวสังคมเกมสังคมทีมที่ไปแข่งมันอยู่ที่เราเลือกสมาคมหรือว่าเกมนั้นๆ แบบหลายอย่างมันเป็นสิ่งที่คอนโทรลไม่ได้แล้ว แต่3อย่างเนี้ย เรายังดูเองได้ อืม แล้วก็ประเทศไทยมันมีอีกปัญหาหนึ่งก็คือ มันไม่เก่งอังกฤษ คือพอมึงพูดถึงคำว่าระดับโลกอะอย่างน้อยๆคือมึงต้องเป็นภาษาอังกฤษเพื่อสื่อสารได้ อ่า แล้วถ้าสมมุติว่ามึงแค่อังกฤษมึงยังจะอีโก้ว่าแบบเฮ้ยกูไม่เรียนหรอก เพราะมันก็แทบจะไม่มีทางไประดับโลกได้แล้วอะมันจบแค่นั้นเลยอะ คุณภาพการศึกษา ใช่ เพราะว่าสุดท้ายแล้วอะมันคือมึงก็ต้องไปสื่อสารกับคนอื่นอะเกมส่วนใหญ่มันเป็นเกมเล่นเป็นทีมอะ อืม มึงสื่อสารกับคนอื่นไม่ได้แม่งเล่นไงวะไม่ก็จบแค่ตรงนั้นแล้ว ผมมองเป็น opportunity หรือว่าเป็นโอกาสมากกว่า เพราะว่าสมมติว่าคนหนึ่งนะสมมติว่าเป็นพี่บวงไป อืม อยู่ดีพี่บวงได้ไปอยู่ในวงการแข่งเกมเนี้ย อืม แล้วอยู่ประมาณท็อป8ท็อป7ของโลก อืม อยู่ทีมไทยนะ อืม สมมุติก่อนว่าพี่บวงพูดอังกฤษได้ปลอเลย อืม พี่บวงมีสิทธิ์ได้ไปทีมยุโรป อาจจะเป็นโซนที่เก่งที่สุดในของเกมนี้เพื่อไปพัฒนาตัวเอง พี่บวงพูดอังกฤษได้พี่บวงไป ก็ได้อัปเกรดตัวเองได้พัฒนาฝีมือตัวเองได้อยู่ในวงการต่อเรื่อยๆ อันนี้คือทางเลือกที่1นะทางเลือกที่2พี่บวงพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ ไปทีมต่างชาติไม่ได้ ต้องเล่นอยู่กับคนไทยตลอดทั้งชีวิต เพราะว่ากูไม่ได้อยากเรียนภาษาอังกฤษ อ่า ถ้าอยากอยู่วงการนี้ต่อยาวๆ หรือว่าอยากโกยให้ได้เยอะที่สุดอยากประสบความสำเร็จที่สุดในช่วงเวลาหนึ่งเพราะว่านักกีฬาอีสปอร์ตมันมีไลฟ์สแปนของมันเนาะมีช่วงเวลาของมันว่าอายุเกินเท่านี้อาจจะแบบเริ่มยากแล้วถูกไหม นักกีฬา อาจจะต้องกอบโกยภายใน3 4 5 6 7 8 ปี อืม ต่อให้เก่งสัสๆยังไง ถ้าพูดอังกฤษได้ ยังไงก็ได้เปรียบกว่าถูกไหม ใช่ เพราะว่ามีโอกาสได้ไปทีมอื่นได้ทำอย่างอื่น แต่ว่าถ้าเกิดเก่งสัสๆแล้วพูดอังกฤษไม่ได้ ก็ต้องสตั๊กอยู่กับทีมไทย ไม่งั้นอาจจะต้องเล่นกับคนอื่น แล้วต้องให้คนอื่นมาปรับตัวเข้ากับเรา เอาง่ายคือมันคือโอกาสที่
ถ้าเราทำตัวเองแล้วเราอยู่ในจุดๆนั้นแล้วเราพูดอังกฤษได้ มันก็จะได้เปรียบกว่าเยอะ มันภาพคล้ายๆกับคนสมัยก่อนเลยเว้ยเวลากูฟังเนี่ยคือ โลกของครอบครัวที่พ่อแม่เขาผลักดันลูกให้เป็นนักกีฬานึกภาพไหมคือ หลายครอบครัวสมัยก่อนเนี่ยเขาให้ลูกทิ้งเลยนะว่าเฮียมึงไม่ต้องเรียนหนังสือแล้วเพราะว่าโลกของกีฬาแม่งแบบผลตอบแทนแม่งเยอะมากมึงไปฝึกเลยแบบชีวิตมึงไปเป็นนักกีฬามึงเป็นนักบอลมึงเป็นนักบาสอย่างเดียวเลย แต่ว่า อืม ในปัจจุบันนี้เนี่ย หลายครอบครัวที่พยายามจะผลักดันให้เข้าวงการกีฬาเขาก็ไม่ให้ทิ้งเรื่องเรียนนะเขาก็อยากจะให้มีพาร์ทเรื่องเรียนไปด้วยณปัจจุบันนี้เนี่ยวงการ e-sport มันก็ประมาณนั้นแม้ว่า คือมึงจะเล่นหรือมึงจะทดสอบมึงจะเทสตัวเองก็ได้ มันก็ อืม ต้องแบ่งเวลาจะต้องมีพาร์ทชีวิตในส่วนของการเรียนอยู่ด้วยประมาณนี้ไหมหรือว่า มันจะต้องกลับไป เหมือนกับว่าทุบหม้อข้าวพระเจ้าตากคือ เอาเชื่อแต่ถ้าเกิดว่ามึงอยากจะขึ้นไปอยู่บนไอ้เหี้ยสามเหลี่ยมยอดพีระมิดอันเล็กๆอะมึงก็ต้องทิ้งทุกอย่างเพื่อแบบ sacrifice ตัวมึงอะมันจะต้องเป็นแนวทางไหนว่าในปัจจุบันถ้าให้เรามองแบบแนะนำคนอื่นอะ ถ้ามองภาพรวมนะสำหรับผมนะ คนที่ทุบหม้อข้าวแล้วทิ้งทุกอย่างมา สมมติว่ามี100 คน คิดว่าจะมีสักกี่คนที่ไปถึงยอดพีระมิดได้ ชินวุฒิไปได้2 คน กูให้ ใช่ ครึ่งตัวเลยเผลอๆไม่งไปได้แค่ครึ่งตัว ครึ่ง อ่ะ ตัว แล้วถ้ารู้จำนวนอย่างเงี้ยผมให้3 คนเลย อ่า ถ้ารู้อย่างเงี้ย คุณจะแนะนำคน100 คนให้ทุบหม้อข้าวเหรอ อืม ไม่ปะ ก็ใช่ คุณก็ต้องแนะนำให้เขาเลือกทางที่เซฟกว่า อืม ถูกไหม อ่า คนที่อยากเลือกทุบหม้อข้าว ก็แล้วแต่เขา มันเป็น อ่า ช้อยส์ที่เขาต้องเลือก อืม แต่ถ้าให้มองภาพรวมก็ต้องแนะนำว่ามึงอย่าทุบหม้อข้าว มึงไปเรียนปกติ เพราะว่าสุดท้ายแล้วคนที่จะทำไปได้ถึงจุดสูงสุดจริงๆมันมีไม่กี่คน เชี่ย แต่คือเอาจริงๆอ่ะมุมมองของกูมันเป็นแบบนี้นะคือ จริง ๆ แล้วอ่ะคนที่มันไปถึงแบบระดับที่ดูแลตัวเองได้ หรือว่าเริ่มมีฐานะแล้วอ่ะมันก็พอสมควรนะคือมันไม่ได้น้อยขนาดนั้น ถ้าสมมุติว่ามึงอะจริงจังจริง ๆ แต่ปัญหาของการไม่เรียนคืออะไรรู้ป่ะปัญหาของการไม่เรียนคือ พอมึงไปถึงจุดนั้นอ่ะ แล้วมึงยังรักษาเงินที่มึงได้มายังไงมันเหมือนคนถูกหวยอ่ะอยู่ๆมึงได้เงินมา อืม แต่ว่ามึงไม่รู้วิธีที่มึงจะรักษาเงินไว้ หรือว่าจะทำให้เงินมันงอกเงยอ่ะมึงก็จะใช้ไปแล้วเงินมันก็จะหมด คือถ้าสมมุติว่าทั้งชีวิตอ่ะมึงไม่ทำเชี่ยอะไรเลย นอกจากมึงตีกอล์ฟอย่างเดียว มันก็ไปถึงจุดที่มึงเป็นโปรเพลเยอร์มึงมีเงินมึงมีชื่อเสียงมึงมีฐานะได้เว้ยแต่ว่าหลังจากนั้นอ่ะพอมันหมดไลฟ์ส p ปนของมึงแล้วพอร่างกายมึงเริ่มโรยลาแล้วอ่ะมึงจะรักษาเงินที่ได้มายังไงมึงมีความรู้อย่างอื่นไหมที่จะแบบไปลงทุน อืม หรือว่าเก็บตังค์แล้วต้องมานั่งคิดว่าแบบเฮ้ยแต่ละปีใช้เงินได้เท่าไหร่อะไรแบบเนี้ยถ้าเทียบกันอ่ะกับการที่แบบว่ามึงไปเรียนศาสตร์อื่นด้วยอะมึงฝึกกีฬามึงฝึกเยอะมากแต่มึงไปเรียนศาสตร์อื่นมาด้วยมึงมีความเข้าใจมากกว่าว่าโอเค กูไม่ได้ทั้งชีวิตกูไม่ได้มีแค่กีฬาอย่างเดียวนะหลังจากกีฬาแล้วกูยังต้องมีอย่างอื่นด้วย กูจะทำยังไงให้แบบว่าเงินที่กูหามาได้ตอนที่กูไปลงกับกีฬาเนี่ย แม่งยังอยู่หรือแม่งยังงอกเงยไปได้ กูมองว่ามันเป็นมุมนั้นมากกว่า กับการที่มึงต้องไปเรียนอย่างอื่น มึงต้องไปเรียนเลขมึงต้องไปเรียนวิทยาศาสตร์ให้มันไม่เป็นการพัฒนาสมองแต่เป็นการเปิดมุมมองมากกว่า อืม คิดว่ามันเป็นอารมณ์นั้น คือการที่มึงจะเข้าไปในอุตสาหกรรมที่มันต้องแข่งขันสูงเนี่ย บางทีกูสับสนกับไอเดียที่พี่บุ๋งเคยพูดมานานแล้วซึ่งผมไม่ได้บอกว่าผมไม่เห็นด้วยนะ ผมก็เห็นด้วยเพียงแต่ว่ามันขัดกันนิดนึงก็คือเรื่องของพรสวรรค์กับพรแสวง เราจะพูดกันเสมอว่าไอ้เหี้ยพรแสวงเนี่ยแม่งสำคัญหมดการที่มึงจะขึ้นไปอยู่ข้างบนไงมึงต้องใช้พรแสวงเป็นตัววัด แต่ในความเป็นจริงอะพี่บุ๋งคือมันเหมือนกับว่ามันมีผู้เล่นเยอะมาก แล้วการที่มึงจะหาคนที่มันมีพรแสวงก็คือคนที่มันแบบว่าบากบั่นฝึกฝนอดทนอะมันมีเยอะเว้ยแต่จุดตัดอะมันไปจุดตัดกันที่พรสวรรค์มันไม่บ่งอย่างไอ้วงการ e-sport หรือการเป็นโปรเพลเยอร์เนี่ยมันไปวัดกันในตรงกึ๋นลึกๆของมึงไหมถ้าเกิดว่าผมพูดเงี้ยพี่บุ๋งเห็นด้วยหรือปฏิเสธ กูคิดว่าอันนั้นมันเป็นการวัดกันที่ระดับแบบว่าใครจะเป็นที่1หรือที่2ละแต่ว่าถ้าเป็นระดับที่เรากำลังพูดถึงว่าเฮ้ยมึงอยู่ในระดับโปรเพลเยอร์ที่มึงเลี้ยงดูตัวเองเลี้ยงดูครอบครัวได้มึงสร้างชื่อเสียงมึงสร้างเงินทองได้กูว่ายังไงพรแสวงก็ชนะยังไงมึงก็ต้องฝึกยังไงมึงก็ต้องทุ่มเทแต่ว่า ผมสรุปให้สั้นๆดีกว่าขอแทรกที่ผมนิดนึงพรสวรรค์กับพรแสวงอ่ะผมเทียบง่ายๆเลยพรสวรรค์คือ entry level พรสวรรค์คือการเข้ามาแบบในจุดเริ่มต้น ถ้าเรามีพรสวรรค์อ่ะเราจะเริ่มง่ายเลย เพราะว่าทุกคนเลยรู้ว่าเรามีพรสวรรค์ดีเฮียไอ้เฮียนี่มีของ เราจะเข้ามาได้ก่อน แล้วพรแสวงอ่ะ คือหลังจากนั้นคือการอยู่ระยะยาว โอเคยังเป็น แต่ ภา ว่า พเดิมอยู่ การแข่งที่1ที่2อ่ะก็คือมันต้องผสมอยู่แล้วทั้ง2อย่างทั้งความคิดทั้ง mentality แบบ แล้วก็การประเมินอะไรอย่างเงี้ยมันมีหลายอย่างแต่ผมว่าเดี๋ยวนี้พรสวรรค์มันคือการเปิดทางให้ตัวเองมากกว่าว่าจะเห็นได้ชัดว่าตัวเองเก่งในเรื่องอะไร แต่พรแสวง
ยังไงก็สำคัญกว่าถ้าให้ผมมองดีๆเพราะว่าไม่ใช่ทุกคนที่มีพรสวรรค์ถูกไหม อืม แต่ว่าคนที่มีพรแสวงส่วนใหญ่ก็ประสบความสำเร็จ แล้วในมุมของไฟท์ที่ตอนนี้เริ่มมาดูทางโค้ชแล้วเนี่ย เรามองหาโปรเพลเยอร์เนี่ย เรามองคุณสมบัติแบบไหน อะไรที่เป็นใครที่เดียสำคัญที่เรารู้สึกว่าไอเชี่ยถ้ามึงเป็นโปรเพลเยอร์มึงต้องมีอันนี้ เหมือนว่าอันนี้คือมองแชร์ในมุมไฟท์ด้วยแล้วก็เหมือนกับ reflect คนทางบ้านด้วยเผื่อแบบมีน้องๆเขาดูอะไรเงี้ยอะไรคือโปรเพลเยอร์ในมุมมองเรา และอะไรคือโปรโค้ชในมุมมองเรา อืมถ้าเอาเพลเยอร์ก่อนนะแน่นอนว่าพรสวรรค์นะคือมันไม่สามารถเลือกได้มันเกิดมาพร้อมกับมันถูกไหม อ่า ถ้าเลือกได้ถ้าเพลเยอร์ในทีมมีพรสวรรค์มันก็ดีกว่าอยู่แล้ว แต่ถ้าไม่มีก็ต้องมีพรแสวงแล้วมีความตั้งใจที่อยากจะพัฒนาตลอดเวลา โดยที่เราต้องเห็นภาพด้วยนะว่าเขาสามารถเติบโตได้ขนาดไหนและคิดว่าจะเป็นได้เท่าไหร่เราก็มีหน้าที่ดูแลเขาให้ไปถึงจุดสุดท้ายให้ได้ อืม แบบจุดท้ายก็คืออาจจะแบบที่1ของโลกอะไรอย่างเงี้ย อืม เราไม่รู้หรอกว่าเราทำมันจะไปได้ถึงจุดเท่าไหร่ อืม ก็หลักๆก็แค่อยากดูความพยายามแบบความตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยว่ามันจะทำได้ระยะยาวไหมเพราะบางคนมันแบบไฟมาเลยเว้ย3 วันแม่งแบบโอ้เหี้ยกูไม่อยากซ้อมแล้วว่ะไอ้เหี้ยแพ้อีกแล้วกูเจอคนเก่งไอ้เหี้ยแพ้อีกแล้วไม่อยากเล่นนู่นนี่นั่นมันระยะสั้นใครๆก็เป็นได้ เพราะว่าเมื่อก่อนผมก็เป็นแบบพื้นว่ะเหี้ยสัปดาห์หนึ่งแล้วแบบพอเริ่มเอื่อยๆเปื่อยๆมันก็หมดพลังแล้ว ผมรู้สึกว่าคนที่ทำได้ดีจริงๆในวงการเท่าที่ผมเห็นแล้วผมรู้จักมาก็คือคนที่ grind คนที่ทำทุกอย่างมันเป็นแบบชีวิตประจำวันแล้วแบบเห็นภาพเห็นอนาคตตั้งเป้าหมายไว้ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆทุกวันไม่ได้มีแบบมีไฟแค่แป๊บเดียวเพราะผม passion ก็เป็นคนที่แบบมีไฟแป๊บเดียวใช่มี passion ถูกต้อง ม ประมาณนั้น ชี้อันนี้คือโปรเพลเยอร์พี่บวงมองโปรเพลเยอร์สมมติพี่เป็นโค้ชบวงควงกระโปงเนี่ยโปรเพลเยอร์ที่โค้ชบวงอยากจะเลือกเข้ามาเทรนเนี่ยพี่บวงใช้ค r i เ e เ i ียอะไรว่าต้องแบบนี้ ผมคิดแบบเดียวกับไฟนะ ก็คือถ้าจะเอาคนที่เพอร์เฟกเลยอ่ะมันก็ต้องเป็นคนที่แบบว่า มึงทำทุกอย่างเป็นรูทีนในชีวิตประจำวันอ่ะ ไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยช่วงนี้อารมณ์ดีก็มาทำช่วงนี้แบบว่าเอ้ยแม่งแพ้ว่ะมันไม่มีไฟเลย มันก็เลิกทำคือมึงต้องแบบ จะบอกว่ามึงต้องตัดอารมณ์ออกแล้วมึงต้องทำตัวเป็นหุ่นยนต์เลยอะกูว่าจุดตัดมันอยู่ตรงนั้นแหละ คนที่มันจะพัฒนาต่อไปได้อะเพราะว่าถ้ามึงมัวแต่มานั่งคิดว่าแบบเฮ้ยเชี่ยวันนี้กูอารมณ์ดีกูทำวันนี้อารมณ์ไม่ดีพัก แต่คนอื่นที่เป็นคู่แข่งอ่ะมันไม่พักไงมันก็พัฒนานำมึงไปแล้วอ่ะ แพชชั่นและระเบียบวินัย ใช่กูว่าระเบียบวินัยอ่ะมันมาก่อน อันนี้น้องอะไร น้องสโมกน้องบุกโต๊ะ ชื่อน้อง โท ส ษ โม ทีครับ กโอ้โห my god สโมกอะมีกี่ตัว ไม่ เนี่ย แมวไฟท์นี่มาจากดอทหมด มีสโมก ใช่ มีโลชานมีสเวนอะไรอย่างเงี้ยสโมกคือไอ ไอเทมอ่ะ โอ้ยเชี่ยตั้งชื่อตามคนนี้ข้าง .a จัดโหด แล้วคำถามอีกอันหนึ่งโปรโค้ชที่ ก็ แบบว่าคุณเป็น professional จริงๆอ่ะแบบไหน คนที่เป็นโปรโค้ชได้จริง ๆ ก็คือคนที่สามารถอดทนรอสิ่งที่ตัวเองบ่มเพาะมาให้ประสบความสำเร็จได้แบบไม่มองความสำเร็จชั่วคราวพอพูดอย่างเงี้ยมันดูตรงข้ามผมใช่ไหมที่คุมทีม2 เดือนแล้วก็ดีดตัวเองออกมาถูกไหม แล้วมันยังไง อ่า เราจะอธิบายยังไง ผมว่าคนที่เป็นโค้ชต้องอดทน และต้องเป็นคนที่มองภาพรวม คือเวลาเรามองภาพรวมมันจะมี flaws หรือว่ามีสิ่งที่ผิดปกติหรือผิดพลาดอยู่แล้ว ถูกไหมในบางจุดเราต้องพยายามไปแก้จุดนั้นจุดนี้ ถ้ามันแก้ไม่ได้ เราก็ต้องมองภาพต่ออีกว่าถ้าเราแก้ไม่ได้อันเนี้ยทีมเราจะไปต่อยังไงถูกไหม ก็คือต้องดูว่ายูนิตทั้งหมดใน situation หรือในสถานการณ์นั้นมันออกมาเป็นภาพไหน แล้วมันดีที่สุดในสถานการณ์นั้น เอาง่ายไม่ว่าจะมีอะไรแย่ๆขนาดไหนต้องทำ outcome หรือว่าทำออกมาให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ ถ้าสำหรับผมนะ เพราะแบบบางทีเพลเยอร์ในทีมดี4 คนคนหนึงอาจจะแบบง้องแง้งงุ้งงิ้งแบบติงต้อง เราก็ต้องปรับให้ผลงานตอนนั้นออกมาให้ดีที่สุดให้ได้ ไม่ว่าคนนั้นไม่จะเป็นยังไงก็ตาม มันคือข้อมูล เช่น บวกกับความอดทนไหม มี2 อ ใช่ ย่าง ข้อมูลความอดทนใช่ครับหลักๆ2 อย่าง พี่บวงอะโค้ชบวง ผมคิดว่าที่ไฟพูดมาเนี่ยก็พูดถูกต้องเลยนะ คือมันต้องเป็นคนมีความอดทนจริงๆผมว่าบางทีเป็นโค้ชแม่งเหมือนปลูกต้นไม้อ่ะคือเรารู้ว่าโอเค อันเนี้ยมันเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดี แต่มันไม่ได้หมายความว่าแบบว่ามันใช้เวลาแป๊บเดียวแล้วมันจะผลิดอกออกผลอ่ะมันเหมือนมึงลองนึกภาพว่ามึงเป็นคนที่ไปเจอไม้ไทสัน
ตอนที่แม่งยังแบบว่าชกมวยไม่เป็นอ่ะแต่มึงเห็นแล้วว่ามึงมีมุมมองกว้างไกลแล้วมึงเห็นแล้วว่ามันมี potential แต่มันไม่ได้หมายความว่ามึงเอามาฝึกแค่แบบอาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์แล้วแม่งจะเป็นแชมป์โลกเลยคือมึงก็ต้องอดทนอยู่กับมันอ่ะแล้วมึงก็ต้องค่อยๆแบบว่าเหมือนใส่ปุ๋ยรดน้ำมันไปเรื่อยๆอ่ะจนมันโตขึ้นมามันเป็นอารมณ์ประมาณนั้นอ่ะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นสุดท้ายมันก็ขึ้นอยู่กับมุมมองของมึงไงว่ามึงมองขาดแค่ไหนว่ามึงมองได้ตั้งแต่แรกแค่ไหนว่าไอ้เชี่ยเนี่ยมันคุ้มค่าที่มึงจะเอามาปลูกนึกออกใช่ไหมก็คือข้อมูลมึงก็ต้องเป็นคนที่แบบว่ามึงต้องมองมึงต้องมองทะลุมากคือมึงเข้าใจว่าไอ้เชี่ยโลกแห่งการต่อสู้ตรงนี้เนี่ยมันขาดปัจจัยอะไรในการเป็นแบบว่ายูนิตที่มีคุณภาพมันเป็นข้อมูลมันเป็นเรื่องของข้อมูลมุมมองใช่กูคิดว่ามันเป็นแบบนั้นส่วนอีกเรื่องนึงก็อาจจะเป็นเรื่องของการที่แบบว่ามึงก็ต้องไปเก็บข้อมูลมาให้เยอะที่สุดว่าในสิ่งที่มึงกำลังเป็นโค้ชอยู่เนี่ยในวงการของมึงอ่ะอย่างเช่นแบบเกมดอทเนี้ยมันมีอะไรที่มันจะทำให้แบบว่าผู้เล่นของมึงมันพัฒนาขึ้นไปได้โอเคก็คือกูว่ามันต้องทำ2 ส่วนคำถามในส่วนของเกมส่วนสุดท้ายคืออุตสาหกรรมเกมโดยภาพรวมเนี่ยอนาคตข้างหน้าเนี่ยเงินมันอยู่ตรงไหนครับอะไรคืออนาคตของวงการนี้คนที่เข้ามาเอาทำตังค์เนี่ยนอกจากสตรีมเมอร์มันมีตังค์อยู่ตรงไหนอีกก็แทบไม่มีแล้วนะจะพูดตามตรงจริงไม่ได้ไม่มองเชื่อจริงๆเม็ดเงินมันอยู่ที่สตรีมเมอร์หมดแล้วไอเชี่ยเศร้าดิว่างั้นน่ะไอเชี่ยมันก็แบบว่าใครมันจะไปฝึกกีฬาถ้างั้นใครมันจะไปเตะบอลนะมึงเอาตัวเองไปอุทิศตัวแบบถวายให้กับทีมแต่ว่าเชี่ยไม่มีตังค์ไม่มีอนาคตใครมันจะไปอยู่วะวงการบอลเงินมันอยู่ที่นักกีฬาไงวงการบอลวงการบาสอะไรพวกเนี้ยเงินมันอยู่ที่นักกีฬาแต่ว่าวงการเกมเงินมันอยู่ที่เจ้าของเกมกับสตรีมเมอร์มันแค่แบบว่ามันต่างกันตรงเงินมันไหลไปตรงไหนผมรู้สึกว่าเกมเงินทั้งหมดมันอยู่ที่เจ้าของเกมถูกไหมส่วนใหญ่เพราะว่าคนที่ขายเกมได้คือเจ้าของเกมและมันอยู่ที่ว่าเจ้าของเกมจะสเปนเม็ดเงินตรงนั้นให้คนมาได้เท่าไหร่เพราะว่ากลับมาตรงจุดแรกเลยเราเล่นเกมเพื่ออะไรตอนแรกเราเล่นเพื่อความสุขส่วนตัวถูกไหมความสุขส่วนตัวอยากฆ่าเวลาเอาชนะอะไรอย่างงี้ใช่เราบางทีเราอาจจะไม่ได้เล่นเกมเพราะว่าการแข่งขันจริงๆก็ได้ดูอย่างเกมท็อปเดี๋ยวนี้มันเป็นเกมมือถือส่วนใหญ่ถูกไหมมันเป็นเกมที่แบบมันขึ้นแอดมาแล้วเล่นง่ายๆโง่ๆไอ้เกมบวกเลขอย่างนั้นเดินซ้ายขวาแบบเอาให้แบบให้ตัวเองโดพามีนพุ่งแล้วมีความสุขเกมเดี๋ยวนี้มันเป็นอย่างนั้นเราอาจจะเล่นเพื่อแค่ความสุขอย่างเดียวถ้าเราเล่นเพื่อความสุขอย่างเดียวแล้วถ้าเกิดเจ้าของเกมมันไม่สเปนเงินมาให้เรามันไม่มีการแข่งขันเราจะได้เงินจากเกมพวกนั้นได้ไงไม่ได้ถูกไหมก็ใช่เพราะฉะนั้นเกมที่จะให้เงินเราได้คือเกมที่ค่ายนั้นโยนเงินมาให้แบบเหมือนให้ระบบนิเวศนั้นว่าใครสามารถเก็บเกี่ยวได้บ้างอย่างที่พี่บวงบอกมีสตรีมเมอร์ถูกไหมแต่ในวงการเกมมันไม่ได้มีแค่เจ้าของเกมสตรีมเมอร์แล้วก็คนเล่นมันมีเรียกว่าไงมันมีแค่มันมีส่วนเล็กส่วนน้อยหลายส่วนอาจจะมีแบบฟีลคนทำเกมมีคนรีวิวเกมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็จะนิชเข้าไปอีกมันไม่ได้เป็นภาพรวมส่วนใหญ่ก็ต้องดูว่าเราอยู่ตรงไหนก่อนเราเป็นคนเล่นเหรอหรือเราเป็นนักแข่งหรือเราเป็นสตรีมเมอร์ต้องแยกให้ถูกเราถึงจะหาเงินได้ถูกเพราะว่าส่วนใหญ่คนจะรู้อยู่แล้วว่าตัวเองอยากทำอะไรถูกไหมถ้ากูเล่นเกมอย่างเดียวกูก็เล่นเกมอย่างเดียวกูไม่ได้คิดจะไปหาเงินอะไรกับเกมแต่ถ้าคิดจะหาเงินก็ต้องเลือกเป็นดีๆว่าอยากเป็นสตรีมเมอร์หรอหรืออยากสร้างเกมหรอหรืออยากเป็นคนเป็นอาร์ตไดเรคเตอร์อยากวาดรูปให้อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีลู่ทางอยู่แล้วซึ่งค่อนข้างนิชก็แค่ต้องอยู่ให้ถูกที่แล้วก็ถูกเกมแค่นั้นเพราะถ้าอยู่เกมไปอยู่ทั้งชาติก็ไม่ได้ตังค์หรอกถ้าเกิดสมมุติว่าเอาแบบทางคณะรัฐมนตรีประเทศไทยรัฐบาลไทยมานั่งฟังพี่บวงกับไฟมิคาสะนะบอกว่าเนี่ยเชื่ออยากจะให้วงการนี้แม่งระบบนิเวศมันดีขึ้นหน่อยเงินมันสะพัดหน่อยเชื่อคนมันจะได้แบบว่ามีอนาคตเด็กๆน้องๆมีความคาดหวังเนี่ยรัฐบาลมันควรจะผลักดันอะไรยังไงที่มันแบบทำให้ระบบนิเวศมันดีขึ้นได้ไหมมันมีส่วนที่รัฐบาลมันเข้ามาแทรกแซงเข้ามาช่วยได้ไหมช่วยตรงไหนเอาแบบว่าไม่ต้องทำได้จริงก็ได้แต่ในความรู้สึกมึงควรจะทำแบบเนี้ยเพราะว่ากูรู้ว่าแม่งไม่ทำหรอกอันนี้ไฟอาจจะพูดไม่ได้เพราะว่าเกรงใจแต่ว่าผมไม่เกรงใจอยู่แล้วก็ถ้าสมมติว่ารัฐบาลฟังอยู่แล้วอยากจะพัฒนาก็มึงเอาไอ้ตัวที่แดกอยู่เนี่ยออกไปก่อนรู้อยู่แล้วว่าตัวไหนมึงเอาออกไปก่อนคือถ้าสมมุติว่ามึงเอาตัวนี้ออกไปไม่ได้มึงไม่ต้องพูดถึงเรื่องอื่นเพราะว่ามันแดกเงินทุกบาททุกสตางค์ที่มึงเอาไปให้มันเดี๋ยวไอ้เหี้ยนี่ใครเนี่ยมันเป็นใครวะไอ้เหี้ยเนี่ย
เฮ้ย ถ้า โห สมมุติว่ารัฐบาลฟังอะรู้อยู่แล้วว่าใคร รัฐบาลรู้ด้วยเหรอแล้วทำไมรัฐบาลปล่อยไว้ให้แม่งแดงงั้นน่ะมันยังไงวะเนี่ยมันผมไม่เข้าใจผมคนนอกไงผมไม่รู้ว่ามัน เอาก็ก่อนที่มันจะมาถึงคนนั้นน่ะรัฐบาลมันก็แดกมาก่อนแล้วด้วยไง คุณถึงได้บอกไงว่ามันแดกมาเป็นทอดๆแล้วอ่ะมันพูดเหี้ยอะไรไปไม่ฟังหรอกว่ามันแดกอยู่ ต่อให้ต่างประเทศอ่ะแม่งเคยมีแข่งดอทอันหนึ่งแข่งที่ฟิลิปปินส์มั้ง อ่า จะไปจัดแข่งที่ประเทศมันอ่ะรัฐบาลเก็บตังค์10%มั้งฟีลเหมือนแท็กไม่รวมค่าจัดทัวร์ค่าพื้นที่อะไรทุกอย่างมันหรอกคือกูเก็บตังค์มึง10%ที่มึงได้จากการแข่งขันหรืออะไรทุกอย่างเข้าประเทศแม่งเลย บอกว่ากูต้องได้เม็ดเงินนี้ อ่า อ่ะเอาง่ายคือถ้าเป็นค่ายเกมก็บอกเฮียอยู่ดีกูต้องจ่ายตังค์เพิ่ม10%เพื่ออะไรวะเพื่อมาจัดเกมในประเทศมึงอะนะถ้าเป็นพี่ทำไง ถ้าพี่เป็นเจ้าของค่ายเกม ก็ย้ายประเทศด้วยที่เอาใครไม่ รอ ไม่เก็บ ที่อะไรครับ ใครจะมาอ่ะแล้ว อ่า แล้วงั้นวิธีแก้คืออะไรถ้าผมถามพี่บิ๊กวิธีแก้คืออะไรครับวันนี้ ก็ต้องซัพพอร์ตให้เขาดึงดูดทำอะไรแบบว่าดึงดูดให้เขามาจัดที่เราอ่ะเราถึงจะเพิ่มระบบนิเวศเราได้แล้วก็ต้องเปย์เขาอ่ะก็เหมือนก็ต้องไปซื้อเข้ามาอะไรประมาณนี้ไหม แล้วถ้าประเทศอื่นดีกว่า เราก็ต้องบิดอ่ะบิดแข่งไม่ใช่บิดแบบพี่บวงนะแต่บิดหมายถึงว่าบิดเงินสู้หรือว่าอะไรอย่างนี้ได้ไหมมันช่วยได้ไหมวิธีนี้ ก็อาจจะสู้ได้แล้วถ้าเกิดทำทุกนู่นนี่นั่นแล้วคือบอกว่าแค่10%นี่กูไม่อยากจ่ายให้มึงต้องทำไงครับ ทำไงแล้วอันนี้ไม่รู้แล้ว เอาง่ายๆคือมึงไม่ต้องมายุ่ง มึงไม่ต้องทำให้กูต้องจ่าย10%เพิ่มไอ้เหี้ยรัฐบาล อันนี้ไม่ใช่รัฐบาลไทยนะครับ แต่รัฐบาลนั่นน่ะมึงไม่ต้องมาเสือกกูไม่อยากให้ต้องจ่ายตังค์ให้มึงเพิ่มกูจัดเกมของกูแค่นั้นแหละ ไอชีผมเข้าใจแล้วผมเข้าใจเลยพอแชร์มุมนี้ปุ๊บมันมีอนาคตได้นี่หว่าไอ้ที่วงการเนี้ยแต่ว่ามันโดนความเป็นไทยดูดจุ๊บจัวไปในพี่บวงจุ๊บจัวมา ให้มันแดกไปหมดแล้ว โอ้เชื่อ ต้องถามก่อนว่าเวลาค่ายเกมเข้ามา มันต้องผ่านอะไรบ้าง แล้วก็ถ้าสมมติว่าถ้าเข้ามาต้องจ่ายค่าอะไรแบบ operation cost หรือว่าการทำงานอะไรอย่างเงี้ยถูกไหม อืม ทำไมต้องจ่ายอะไรเท่าไหร่ ทุกอย่างต้องเห็นชัดเจน ว่าเราจ่ายตังค์อันนี้ เพื่อได้อะไรมันคือการทำงานของคนตรงนี้เหรอตรงนั้นเหรอ ถ้ามีอะไรไม่ชัดเจน มันก็ไม่อยากจ่ายถูกไหมมันแล้วมันจะมาทำที่ประเทศเราทำไม มันก็อาจจะไปประเทศอื่น ก็ต้องทำให้ทุกอย่างมันดูชัดเจน เพราะว่าเท่าที่ผมดูก็รู้สึกว่าไม่ค่อยมีอะไรชัดเจนเท่าไหร่เวลาแบบค่ายเกมลงมาหรือแบบไอ้ค่าเงินแบบอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่าเราดูยาก หรือไม่เห็นเลยซะมากกว่า คือถ้าเกิดว่าจะพูดเรื่องความโปร่งใสประเทศไทยเนี่ยมันก็เหมือนกับน้ำขี้ของผมอะที่เป็นขี้สเปลชอะนั่นก็คือความโปร่งใสของประเทศไทย ผมบอกเลยเหี้ยขี้ท้องเสียผมอะนั่นคือความโปร่งใส